ฆ่าศัตรูนับล้านในสนามรบกลับเอาชีวิตไม่รอดจากลิ้นอันไร้กระดูกในท้องพระโรงทำไมยอดขุนศึกผู้สร้างชาติถึงถูกเจ้านายที่รักที่สุดประทานความตายนี่คือบทเรียนความอยู่รอดที่เจ็บปวดที่สุดของมนุษย์เงินเดือนและผู้บริหารทุกยุคทุกสมัยโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 30 ดาบพระราชทานจุดจบเทพเจ้าสงครามไปฉี่เมื่อความสำเร็จคือดาบสองคมท่านผู้ฟังครับกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่วหุบเขาฉางผิงแม้สายลมแห่งฤดูไหหมันจะพัดกระหน่ำมาครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่อาจพัดพาเอาความตายและความสยดสยองออกไปจากผืนดินแห่งนี้ได้เลยการฝังทั้งเป็นทหารแคว้นเจ้าจำนวน 400,000 นายไม่ได้เป็นเพียงแค่การยุติสมรภูมิที่ยืดเยื้อมานานถึง3 ปีแต่มันคือการประกาศศักดาอันอำมหิตของมหาอำนาจตะวันตกที่ทำให้ผู้คนทั้ง7 แคว้นต้องสั่นสะท้านไปถึงขั้วหัวใจบนยอดหน้าผาที่มองลงมาเห็นหลุมฝังศพขนาดมหึมาไปฉี่หรือที่คอพงศาวดารจีนแต้จิ๋วคุ้นเคยกันในนามแปะคียืนตระหง่านรับสายลมหนาวด้วยท่วงท่าของมัจจุราชผู้ไร้พ่ายในตาของเขาเยือกเย็นไร้ก้นบึ้งไม่มีร่องรอยของความรู้สึกผิดบาปใดๆเจือปนอยู่เลยแม้แต่น้อยสำหรับเทพเจ้าแห่งสงครามผู้นี้ศีลธรรมและมนุษยธรรมเป็นเพียงเครื่องประดับของพวกนักปราชญ์ที่ไร้ประโยชน์ในยามศึกสิ่งเดียวที่เขายึดถือคือชัยชนะที่เด็ดขาดและการกวาดล้างเสี้ยนหนามบนเส้นทางแห่งการรวมแผ่นดินของแคว้นฉินให้ราบคาบสถานการณ์ของแคว้นจ้างในเวลานั้นเรียกได้ว่าตกต่ำและพินาศย่อยยับจนถึงขีดสุดครับทั้งผู้ฟังนครหานตาลซึ่งเป็นเมืองหลวงบัดนี้เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้คร่ำครวญแทบขาดใจของบรรดาแม่ม่ายและเด็กกำพร้าชายชะกันแทบทั้งแผ่นดินถูกละลายหายไปในสมรภูมิฉางผิงจนหมดสิ้นกำแพงเมืองหานตาลที่เคยสูงตระหง่านและแข็งแกร่งบัดนี้กลับไร้ซึ่งทหารหารที่จะยืนหยัดปกป้องกองทัพแคว้นเจ้าอ่อนแอลงจนถึงระดับที่แทบจะไม่เหลือขุมกำลังใดๆมาต้านทานกองทัพม้าเหล็กของแคว้นฉินได้อีกแล้วในฐานะสุดยอดนักยุทธศาสตร์ไปฉี่มองเห็นหน้าต่างแห่งโอกาสที่เปิดกว้างที่สุดในชีวิตการเป็นทหารของเขาเขารู้ดีว่าหากปล่อยเวลาให้เนิ่นนานออกไปแคว้นเจ้าอาจจะใช้การทูตดึงมหาอำนาจแคว้นอื่นมาช่วยหรืออาจจะระดมเกณฑ์เด็กและคนชรามาจับอาวุธฟื้นฟูกองทัพขึ้นมาใหม่โอกาสทองที่จะบดขยี้แคว้นมหาอำนาจแดนเหนือให้ลบหายไปจากแผนที่มีเพียงแค่วินาทีนี้เท่านั้นวินาทีที่ศัตรูกำลังช็อกกำลังหวาดกลัวและกำลังไร้ทางสู้ไปฉี่ไม่รอช้าเขาออกคำสั่งเด็ดขาดให้กองทัพฉินที่กำลังฮึกเหิมถึงขีดสุดจัดขบวนทัพใหม่แบ่งกำลังออกเป็น3 สายดังกรงเล็บพยัคฆ์เตรียมเคลื่อนพลบุกทะลวงเข้าสู่นครหานตาลทันทีเขาตั้งปณิธานไว้ว่าภายในไม่กี่อึดใจข้างหน้าธงรบสีดำของแคว้นฉินจะต้องไปโบกสะบัดอยู่เหนือพระราชวังแคว้นเจ้าและเขาจะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์รวบรวมแผ่นดินตรงง้วนก้อนแรกมาถวายกษัตริย์ฉินให้จงได้แต่ทว่าท่านผู้ฟังครับในขณะที่คมดาบของไปฉี่กำลังจะบั่นคอแคว้นเจ้าให้ขาดสะบั้นอยู่นั่นเองคลื่นพายุอีกลูกหนึ่งกลับกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบไม่ใช่พายุในสนามรบแต่เป็นพายุแห่งการเมืองในห้องแอร์ที่นครเสียนหยางเมืองหลวงของแคว้นฉินนั่นเองครับข่าวการกวาดล้างทหารเจ้า 400,000 นายที่ฉางผิงเดินทางมาถึงราชสำนักแคว้นฉินสร้างความปิติยินดีอย่างล้นพ้นให้กับกษัตริย์ฉาวเซียงหวังหรือเจียวเซียงอ๋องพระองค์ทรงจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทรงตระหนักดีว่าปณิธานในการรวบรวมใต้ล่าบัดนี้ได้ขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงมากกว่ายุคสมัยใดๆพระองค์ทรงตั้งตารอคอยข่าวการตีเมืองหานตาลแตกของไปฉี่อย่างใจจดใจจ่อในงานฉลองนั้นฟ้านซุยหรือห้วมซุยอัครมหาเสนาบดีและยอดกุนซือผู้เป็นเจ้าของยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลก็นั่งร่วมดื่มสุราอยู่ด้วยภายนอกฟ้านซุยยิ้มแย้มแจ่มใสและกล่าวคำสรรเสริญชัยชนะแต่ลึกๆภายในใจของเขากลับเริ่มปรากฏรอยปริร้าวแห่งความหวาดระแวง
ทำไมกุนซืออันดับหนึ่งถึงต้องหวาดระแวงท่านผู้ฟังลองสวมบทบาทเป็นฟ้านซุยดูนะครับฟ้านซุยคือผู้ที่ใช้สติปัญญาผ่าตัดองค์กรลิดรอนอำนาจกลุ่มขุนนางเก่าและดึงพระราชอำนาจกลับมาถวายกษัตริย์ฉินเขาคือผู้บุกเบิกยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลจนทำให้แคว้นฉินผงาดขึ้นมาได้บารมีของเขาในราชสำนักนั้นสูงส่งยิ่งนักไม่มีใครกล้าทัดเทียมแต่บัดนี้วีรกรรมที่ไปฉี่สร้างขึ้นที่ฉางผิงมันสั่นสะเทือนแผ่นดินจนเกินไปชัยชนะครั้งนี้มันยิ่งใหญ่เสียจนบดบังรัศมีของฟ้านซุยไปจนหมดสิ้นผู้คนทั่วแผ่นดินต่างกล่าวขานถึงแต่เทพเจ้าสงครามไปฉี่กษัตริย์ฉินเองก็ทรงยกย่องไปฉี่ประดุจสมบัติล้ำค่าที่สุดของแผ่นดินหากปล่อยให้ไปฉี่ยกทัพไปเหยียบเมืองหานตาลและทำลายแคว้นเจ้าได้สำเร็จตำแหน่งผู้สร้างคุณูปการอันดับหนึ่งแห่งแคว้นฉินย่อมต้องตกเป็นของไปฉี่อย่างไม่ต้องสงสัยและเมื่อนั้นบารมีของแม่ทัพผู้กุมกำลังทหารนับล้านก็จะพุ่งทะยานข้ามหัวอัครมหาเสนาบดีอย่างฟ้านซุยไปในทันทีและในจังหวะที่รอยร้าวแห่งความริษยากำลังก่อตัวขึ้นในใจของฟ้านซุยนี่เองแคว้นเจ้าที่กำลังเข้าตาจนก็ได้ใช้ไพ่ตายใบสุดท้ายไพ่ที่ไม่ได้ทำจากเหล็กกล้าแต่ทำจากทองคำและลิ้นอันไร้กระดูกกษัตริย์เจ้าทรงรวบรวมทรัพย์สมบัติทองคำหยกและไข่มุกเม็ดงามที่เหลืออยู่ทั้งหมดในท้องพระคลังมอบให้กับนักการทูตฝีปากเอกผู้หนึ่งนามว่าสู่ใต้หรือสู่ใต้เพื่อให้ลอบเดินทางเข้าไปยังนครเสียนหยางภารกิจของสู่ใต้ไม่ใช่การไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ฉินเพื่อขอร้องความเมตตาหรอกนะครับเพราะเขารู้ดีว่ากษัตริย์ฉินไม่มีวันยอมหยุดทัพแน่แต่เป้าหมายของสู่ใต้คือการเจาะตรงเข้าไปที่จุดอ่อนที่สุดของระบบการปกครองแคว้นฉินนั่นก็คืออีโก้และความทะเยอทะยานของอัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยในยามวิกาลอันเงียบสงัดสู่ใต้ลอบเข้าไปพบฟ้านซุยเป็นการส่วนตัวที่จวนอัครมหาเสนาบดีหีบสมบัติล้ำค่าถูกเปิดออกส่องประกายวาววับบาดตาแต่สิ่งที่บาดลึกยิ่งกว่าทองคำคือวาทศิลป์ระดับปรมาจารย์ของสู่ใต้ที่กรีดลงไปตรงกลางแผลในใจของฟ้านซุยอย่างแม่นยำสู่ใต้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการขอร้องให้แคว้นฉินถอยทัพแต่เขาเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามที่จงใจเล่นกับความกลัวของฟ้านซุยท่านอัครมหาเสนาบดีข้าพเจ้าได้ยินมาว่าท่านแม่ทัพไปฉี่กำลังจะนำทัพเข้าเหยียบนครหานตาลแล้วข่าวนี้เป็นความจริงหรือไม่สู่ใต้แซงถามด้วยสีหน้าเรียบเฉยฟ้านซุยพยักหน้าอย่างระมัดระวังถูกต้องท่านแม่ทัพไปฉี่มีปรีชาญาณล้ำเลิศการพิชิตแคว้นเจ้าก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นสู่ใต้ถอนหายใจยาวแล้วส่ายหน้าช้าๆราวกับเวทนาชายที่อยู่เบื้องหน้าหากเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าก็คงต้องขอแสดงความเสียใจล่วงหน้ากับอนาคตของท่านอัครมหาเสนาบดีเสียแล้วประโยคนี้ทำเอาฟ้านซุยขมวดคิ้วเจ้าหมายความว่าอย่างไรแคว้นฉินชนะย่อมเป็นความรุ่งโรจน์ของข้าด้วยเหตุใดข้าต้องเสียใจนี่แหละครับท่านผู้ฟังคือวินาทีแห่งการร่ายมนต์ดำทางการเมืองสู่ใต้ขยับเข้าไปใกล้แล้วเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ที่แทงทะลุเปลือกนอกของการเมืองในองค์กรอย่างหมดจดท่านฟ้านซุยโปรดไตร่ตรองให้ลึกซึ้งเถิดไปฉี่ผู้นี้เคยทำศึกบทขยี้ทัพพันธมิตรแคว้นหานและเว่ยมาแล้วจับตัวแม่ทัพศัตรูได้นับไม่ถ้วนบัดนี้ยังมาสร้างผลงานสะเทือนฟ้าดินด้วยการฝังทหารเจ้า400,000 นายหากเขาตีกรุงหานตาลแตกทำลายแคว้นเจ้าได้สำเร็จอีกคุณูปการของเขาย่อมสูงล้นฟ้ากษัตริย์ฉินย่อมต้องปูนบำเหน็จให้เขาขึ้นเป็น1 ใน 3 กงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการระดับสูงสุดที่อยู่เหนืออัครมหาเสนาบดีสู่ใต้จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของฟ้านซุยแล้วทิ้งระเบิดลูกใหญ่ที่สุดเมื่อไปฉี่ก้าวขึ้นเป็น3 กงตำแหน่งของเขาจะอยู่สูงกว่าท่านฟ้านซุยผู้ซึ่งเคยมอบยุทธศาสตร์พลิกแผ่นดินผู้ซึ่งเคยผ่าตัดราชสำนักดึงอำนาจคืนให้องค์กษัตริย์จะต้องกลายเป็นเบี้ยล่างต้องค้อมศีรษะยอมจำนนต่ออดีตขุนพลที่เอาแต่จับดาบฟาดฟันท่านทนได้หรือที่จะต้องเห็นคนที่ความดีความชอบน้อยกว่าท่านในอดีตก้าวข้ามหัวท่านไปนั่งอยู่บนจุดสูงสุดเพียงเพราะชัยชนะในสนามรบเพียงไม่กี่ครั้ง
ท่านผู้ฟังครับคำพูดของซูใต้เปรียบเสมือนเข็มพิษที่พุ่งทะลวงเข้าสู่หัวใจของฟ้านซุยอย่างจังความจริงที่ฟ้านซุยพยายามกดทับเอาไว้บัดนี้ถูกซูใต้กระชากออกมาตีแผ่จนหมดสิ้นฟ้านซุยเป็นนักการเมืองที่ไต่เต้ามาจากความตายหนีตายจากซ่วมมรณะที่แคว้นเว่ยเขารู้ซึ้งถึงรสชาติของการเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาและเขารักษาอำนาจของตนเองยิ่งกว่าสิ่งใดการจะให้เขายอมก้มหัวให้ไปฉี่ผู้ซึ่งในสายตาของเขาเป็นเพียงเครื่องมือในการทำสงครามตามแผนของเขามันคือความอัปยศที่เขายอมรับไม่ได้เด็ดขาดซูใต้เห็นแววตาของฟ้านซุยเริ่มสั่นไหวจึงรีบต่อกริ่มแห่งความหวาดระแวงลงไปให้ลึกขึ้นอีกท่านฟ้านซุยท่านลองคิดดูเถิดหากแคว้นเจ้าแตกพ่ายประชาชนแคว้นเจ้าก็จะไม่ยอมตกเป็นทาสของแคว้นฉินง่ายๆพวกเขาจะอพยพหนีไปเข้าร่วมกับแคว้นเว่ยแคว้นฉีหรือแคว้นฉู่แคว้นเหล่านั้นก็จะได้พลเมืองและกำลังรบเพิ่มขึ้นแคว้นฉินรบเหนื่อยแทบตายแต่สุดท้ายผู้ที่ได้ผลประโยชน์จากการล่มสลายของแคว้นเจ้ากลับเป็นแคว้นอื่นนี่มันผิดหลักยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลของท่านอย่างชัดเจนมิใช่หรือแล้วเจ้าจะให้ข้าทำเช่นไรฟ้านซุยถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามเก็บความกระวนกระวายแต่ซูใต้ก็อ่านเกมออกหมดแล้วทางออกนั้นง่ายนิดเดียวซูใต้ยิ้มมุมปากท่านเพียงแค่กราบทูลองค์กษัตริย์ฉินว่ากองทัพของเรากรำศึกที่ฉางผิงมานานหลายปีทหารเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจนถึงขีดสุดหากบิงดันบุกหานตาลต่ออาจเกิดการสูญเสียหนักขอให้กษัตริย์ฉินยอมรับข้อเสนอสงบศึกของแคว้นเจ้าให้แคว้นเจ้ายกเมืองหลายเมืองให้แคว้นฉินเป็นข้อแลกเปลี่ยนด้วยวิธีนี้แคว้นฉินก็จะได้ดินแดนโดยไม่ต้องสูญเสียทหารแคว้นเจ้าก็รอดจากการล่มสลายและที่สำคัญที่สุดไปฉี่ก็จะไม่มีโอกาสสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าท่านได้อีกเลยซูใต้ดันหีบทองคำและหยกไปตรงหน้าฟ้านซุยนี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแคว้นเจ้าเพื่อตอบแทนสติปัญญาของท่านอัครมหาเสนาบดีที่จะช่วยรักษาความสมดุลของอำนาจในแผ่นดินและความสมดุลของอำนาจในราชสำนักฉินด้วยตัวของท่านเองท่านผู้ฟังครับนี่คือบทเรียนราคาแพงของการเมืองในองค์กร Corporate Politics ครับเมื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและความหวาดระแวงในอำนาจมีน้ำหนักมากกว่าผลประโยชน์ของชาติหรือองค์กรความพินาศย่อมก่อตัวขึ้นฟ้านซุยผู้เป็นยอดกุนซือบัดนี้ถูกความอิจฉาริษยาและความกลัวเสียอำนาจครอบงำจนมืดบอดเขาหลงลืมไปว่าการไว้ชีวิตแคว้นเจ้าในยามนี้คือการปล่อยเสือเข้าป่าเช้าวันรุ่งขึ้นฟ้านซุยรีบเข้าเฝ้ากษัตริย์เฉาเซียงหวังเขางัดเอาวาทศิลป์และตรรกะที่บิดเบี้ยวมาอ้างเหตุผลสารพัดทั้งเรื่องความเหนื่อยล้าของทหารเสบียงที่ร่อยหรอและอันตรายจากการถูกแคว้นอื่นลอบโจมตีหากกองทัพฉินบุกหานตาลลึกเกินไปเขาเสนอให้กษัตริย์ฉินรับข้อเสนอสงบศึกจากแคว้นเจ้าแลกกับการยกดินแดน6เมืองให้แคว้นฉินกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงไว้วางใจฟ้านซุยมากพระองค์ทรงเห็นว่าแคว้นฉินก็ได้ประโยชน์มหาศาลจากการฆ่าทหารเจ้า400,000 คนและได้เมืองเพิ่มอีก6เมืองแล้วจึงทรงคล้อยตามคำแนะนำของอัครมหาเสนาบดีอย่างง่ายดายพระองค์ทรงออกราชองค์การสายฟ้าแลบสั่งให้กองทัพฉินระงับการโจมตียอมรับการสงบศึกและมีรับสั่งให้ไปฉี่ถอนทัพกลับนครเสียนหยางในทันทีณค่ายทหารส่วนหน้าของกองทัพฉินในขณะที่ไปฉี่กำลังยืนตรวจสอบแผนที่วางแนวทางการบุกโจมตีกำแพงเมืองหานตาลอยู่นั่นเองม้าเร็วจากเมืองหลวงก็นำราชองค์การมาถึงทันทีที่ไปฉี่คลี่ม้วนไม้ไผ่ออกอ่านดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกตะลึงสุดขีดข้อความในราชองค์การสั่งให้เขาถอนทัพและยกเลิกการโจมตีทั้งหมดนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันไปฉี่คำรามลั่นเต็นท์บัญชาการเขากำม้วนราชองค์การแน่นจนไม้ไผ่แทบจะแหลกคามือนครหานตาลกำลังกลัวจนหัวหดกำแพงเมืองแทบจะไร้คนเฝ้าข้าเพียงแค่ยื่นมือออกไปบีบเบาๆแคว้นเจ้าก็จะแหลกสลายคามือข้าอยู่แล้ว
เหตุใดฝ่าบาทจึงมีรับสั่งให้ถอยทัพในเวลาเช่นนี้โอกาสทองที่จะรวบรวมแผ่นดินถูกโยนทิ้งไปเพียงเพราะข้อเสนอสงบศึกโง่ๆกันนั้นหรือแม่ทัพรองที่ยืนอยู่ใกล้ๆรีบเข้ามากระซิบกราบทูลข้อมูลที่ได้รับมาจากสายข่าวในเมืองหลวงเรียนท่านแม่ทัพสายข่าวรายงานว่าเป็นท่านอัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยที่กราบทูลเสนอให้ฝ่าบาทยอมรับการสงบศึกขอรับว่ากันว่าแคว้นเจ้าได้ส่งทูตนำทองคำไปติดสินบนท่านฟ้านซุยเพื่อขัดขวางการสร้างผลงานของท่านแม่ทัพขอรับเปรี้ยงราวกับอัศนีบาทฟาดลงกลางดวงใจของนักรบไปฉีกโกรธจนเลือดขึ้นหน้าเส้นเลือดที่ขมับปูดโปนเขายอมสละเลือดเนื้อทนตากแดดตากลมกรำศึกหนักยอมมือเปื้อนเลือดแบกรับบาปกรรมสังหารคน400,000 คนก็เพื่อปูทางให้แคว้นฉินเป็นใหญ่แต่กลับต้องมาถูกคนกันเองถูกนักการเมืองที่นั่งจิบสุราอยู่ในห้องแอร์ลอบแทงข้างหลังและทำลายความพยายามทั้งหมดเพียงเพราะความอิจฉาริษยาฟ้านซุยไอ้กังฉินสารเลวไปฉี่กัดฟันกรอดความแค้นฝังลึกทะลุไปถึงกระดูกดำข้าอุตส่าห์สร้างสถานการณ์ที่ได้เปรียบที่สุดในรอบ100 ปีมาให้แต่เจ้ากลับขายมันทิ้งเพื่อรักษาเก้าอี้ของตัวเองจงจำไว้เถิดการปล่อยให้แคว้นเจ้ารอดไปได้ในวันนี้จะกลายเป็นหอกที่หวนกลับมาทิ่มแทงแคว้นฉินในวันข้างหน้าและเมื่อวันนั้นมาถึงอย่าหวังว่าข้าจะออกไปเช็ดล้างความสกปรกที่เจ้าทำไว้อีกแม้จะคับแค้นใจจนแทบกระอักเลือดแต่ในฐานะทหารไปฉี่ไม่อาจขัดราชองค์การขององค์กษัตริย์ได้เขาจำใจต้องออกคำสั่งถอนทัพม้าเหล็กที่กำลังกระหายเลือดให้หันหลังกลับสู่นครเสียนหยางทิ้งนครหานตาลที่บอบช้ำให้รอดพ้นจากปากเหวไปได้อย่างหวุดหวิดทว่าท่านผู้ฟังครับการถอนทัพในวันนั้นมันไม่ใช่แค่การจบสิ้นสมรภูมิแต่มันคือการลงเสาเข็มของความเกลียดชังอันร้าวลึกระหว่างสุดยอดขุนศึกและสุดยอดกุนซือรอยร้าวที่เกิดขึ้นนี้ลึกเกินกว่าจะประสานได้อีกต่อไปความขัดแย้งของ2 เสาหลักแห่งแคว้นฉินจะลุกลามบานปลายไปถึงจุดไหนเมื่อแคว้นเจ้าผิดสัญญาและกษัตริย์ฉินต้องการให้ไปฉี่กลับไปออกรบอีกครั้งเทพเจ้าแห่งสงครามจะตัดสินใจอย่างไรบทเรียนแห่งอีโก้และความดื้อรั้นที่นำไปสู่จุดจบอันน่าสยดสยองกำลังจะเปิดฉากขึ้นในพาร์ท 2ครับท่านผู้ฟังครับเมื่อกองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินเคลื่อนขบวนกลับคืนสู่นครเสียนหยางบรรยากาศของเมืองหลวงที่ควรจะอบอวลไปด้วยความปิติยินดีและการเฉลิมฉลองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กลับถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกแห่งความอึดอัดและตึงเครียดอย่างประหลาดตามท้องถนนประชาชนชาวฉินต่างพากันโห่ร้องสรรเสริญชื่อของไปฉี่เทพเจ้าแห่งสงครามผู้กวาดล้างชายชะกันแคว้นเจ้าไปถึง400,000 คนทำให้แคว้นฉินผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจที่ไร้ผู้ต่อต้านแต่ทว่าเมื่อขบวนรถม้าของไปฉี่แล่นผ่านประตูพระราชวังเข้าสู่ท้องพระโรงบรรยากาศกลับเย็นเยียบลงจนแทบจะจับขั้วหัวใจไปฉี่ก้าวเดินเข้ามาในท้องพระโรงด้วยสีหน้าที่ทะมึงถึงไร้ซึ่งรอยยิ้มแห่งผู้ชนะในตาของขุนศึกผู้ชุ่มโชกไปด้วยเลือดสาดส่องมองตรงไปยังบุคคล2 คนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์และต่างด้านข้างกษัตริย์เฉาเซียงหวังและอัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยสำหรับมนุษย์เงินเดือนหรือคนทำงานในองค์กรยุคปัจจุบันคงจะเคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้มาบ้างใช่ไหมครับบรรยากาศที่คนทำงานหน้างาน Operations ทำผลงานทะลุเป้าแทบตายแต่กลับถูกคนวางนโยบายในห้องแอร์ Management สั่งเบรกโปรเจกต์กลางคันเพียงเพราะเหตุผลทางการเมืองภายในไปฉี่ก็กำลังตกอยู่ในสภาวะนั้นครับเขารู้สึกเหมือนถูกหักหลังเมื่อกษัตริย์เฉาเซียงหวังตรัสชื่นชมในความดีความชอบไปฉี่ไม่ได้คุกเข่าขอบพระทัยอย่างนอบน้อมเหมือนขุนนางคนอื่นๆแต่เขากลับยืนตัวตรงและกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวแฝงไปด้วยความคับแค้นใจที่พุ่งพล่านฝ่าบาท
ชัยชนะที่ฉางผิงเป็นเพียงแค่ครึ่งทางของการศึกนครหานตาในเวลานั้นกำแพงเมืองว่างเปล่าประชาชนกำลังขวัญหนีดีฝ่อขน้อยจัดเตรียมทัพเตรียมจะตอกฝาโลงแคว้นเจ้าอยู่แล้วหากฝาบาทไม่ทรงมีรับสั่งให้ถอยทัพป่านนี้แผ่นดินเจ้าทั้งแผ่นดินย่อมตกเป็นของแคว้นฉินอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้วพะยะค่ะคำพูดที่ตรงไปตรงมาและไร้ซึ่งการประดับประดาของไปฉี่เปรียบเสมือนการตบหน้าองค์กษัตริย์และอัครมหาเสนาบดีกลางท้องพระโรงเหล่าขุนนางต่างสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ไม่มีใครกล้าขยับตัวกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงมีสีพระพักตร์เจียนลงเล็กน้อยพระองค์ทรงรู้สึกเสียหน้าแต่ก็พยายามรักษาน้ำใจยอดขุนพลไว้ท่านแม่ทัพทหารของเราเหน็ดเหนื่อยจากการศึกมานานปีการพักรบเพื่อรับมอบเมือง6 เมืองตามข้อตกลงสงบศึกก็ถือเป็นทางออกที่รักษาชีวิตทหารฉินได้มิใช่น้อยขอท่านอย่าได้ขุ่นเคืองไปเลยแต่ไปฉี่ไม่ยอมหยุดเขากระชากสายตาไปทางฟ้านซุยในตาจ้องเขม็งราวกับพยัคฆ์ที่พร้อมจะขย่ำคอทหารของข้าไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยมีแต่พวกขี้ขลาดที่นั่งอยู่แต่ในเมืองหลวงต่างหากที่หวาดกลัวจนจินตนาการไปเองการรับเมือง6 เมืองแลกกับการปล่อยให้เสือที่บาดเจ็บหนีกลับเข้าป่ามันคือความโง่เขลาที่ประเมินค่ามิได้ท่านผู้ฟังครับนี่คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของไปฉี่ครับเขาอาจจะเป็นอัจฉริยะในสมรภูมิรบสามารถอ่านหมากการเดินทัพของศัตรูได้ทะลุปลุกโปร่งแต่เขากลับตาบอดในสมรภูมิการเมืองเขาขาดความฉลาดทางอารมณ์ขาดศิลปะในการบริหารความสัมพันธ์กับเจ้านายเขาคิดเพียงว่าความจริงก็คือความจริงและผลงานคือเกราะคุ้มกันที่ดีที่สุดโดยหารู้ไม่ว่าในโลกของการเมืองความจริงที่หักหน้าเจ้านายคือดาบที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเองได้เจ็บปวดที่สุดฟ้านซุยผู้เป็นยอดกุนซือและจิ้งจอกเท่าทางการเมืองนั่งฟังคำด่าทอของไปฉี่ด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่ตอบโต้ไม่โกรธเกรี้ยวแต่ในใจของเขาบัดนี้ได้พิพากษาโทษตายให้กับไปฉี่เรียบร้อยแล้วฟ้านซุยรู้ดีว่าการต่อปากต่อคำกับขุนศึกที่กำลังมีบารมีล้นฟ้าในเวลานี้มีแต่จะทำให้ตนเองดูแย่เขาจึงเลือกใช้วิธีสงครามเย็นและการป้ายสีอย่างแนบเนียนหลังจากการประชุมในวันนั้นฟ้านซุยก็เริ่มปล่อยข่าวลือในหมู่ขุนนางคนสนิทของกษัตริย์สร้างวัฒกรรมว่าไปฉี่ชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้วคิดว่ามีกองทัพในมือแล้วจะพูดจาข่มขู่ฝาบาทอย่างไรก็ได้กระนั้นหรือหากปล่อยให้เขามีอำนาจมากไปกว่านี้แคว้นฉินอาจจะเปลี่ยนราชวงศ์ก็เป็นได้เข็มพิษแห่งความหวาดระแวงถูกฝังลึกลงไปในพระทัยของกษัตริย์เฉาเซียงหวังอย่างช้าๆและในขณะที่ราชสำนักฉินกำลังเกิดคลื่นใต้น้ำอยู่นั่นเองสิ่งที่ไปฉี่เคยเตือนไว้ก็กลายเป็นความจริงที่ระเบิดขึ้นราวกับฟ้าผ่าเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายเดือนแคว้นฉินส่งทูตไปทวงถามเมือง6 เมืองที่แคว้นเจ้าสัญญาว่าจะยกให้ตามข้อตกลงสงบศึกแต่ทว่าทูตฉินกลับถูกกษัตริย์เจ้าไล่ตะเพิดกลับมามือเปล่าเกิดอะไรขึ้นที่แคว้นเจ้าทำไมแคว้นที่เพิ่งพ่ายแพ้ยับเยินถึงกล้าฉีกสัญญาท่านผู้ฟังครับในนครหานตาลหลังจากที่กษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังรอดตายจากการถูกไปฉี่บุกเมืองมาได้อย่างบุดหวิดพระองค์ก็เตรียมจะส่งมอบเมือง6 เมืองให้แคว้นฉินเพื่อซื้อความสงบแต่ในวินาทีสุดท้ายยอดกุนซือแห่งแคว้นเจ้านามว่าหวีชิงก็ได้ก้าวเข้ามาทัดทานและเสนอแผนการที่ล้ำลึกระดับพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินหวีชิงกราบทูลกษัตริย์เจ้าว่าฝาบาทแคว้นฉินชนะเราที่ฉางผิงทหารพวกมันก็สูญเสียและเหน็ดเหนื่อยไปไม่น้อยหากบัดนี้เราตัดผืนแผ่นดิน6 เมืองไปประเคนให้พวกมันฟรีๆก็เท่ากับแคว้นฉินแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่ต้องออกแรงในขณะที่แคว้นเจ้าของเราจะยิ่งอ่อนแอลงไปอีกหากเป็นเช่นนี้ปีหน้าแคว้นฉินก็จะกลับมาไถเมืองเราอีกเราจะเอาแผ่นดินที่ไหนไปตัดให้พวกมันไม่จบไม่สิ้นพะยะค่ะกษัตริย์เจ้าทรงสับสนแล้วเราจะทำเช่นไรหากผิดสัญญาแคว้นฉินย่อมยกทัพมาบดขยี้เราแน่หวีชิงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ฝาบาทดินแดน6 เมืองนั้นมีค่ามหาศาลแทนที่เราจะยกให้ศัตรูอย่างแคว้นฉินสู้เราเอาดินแดน6 เมืองนี้ไปเร่ขายและยกให้กับแคว้นฉี
แคว้นเว่ยและแคว้นฉู่เสียไม่ดีกว่าหรือพะยะค่ะโอ้โหนี่คือการตลบหลังยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลของแคว้นฉินได้อย่างเจ็บแสบที่สุดครับหวีชิงเสนอให้นำดินแดน6 เมืองนี้ไปเป็นสินสอดเพื่อติดสินบนและดึงดูดให้มหาอำนาจแคว้นอื่นๆเข้ามาตั้งกองทัพพันธมิตรร่วมกันต่อต้านแคว้นฉินแคว้นอื่นๆที่กำลังเริ่มหวาดกลัวความโหดเหี้ยมของป่ายชีที่ฉางผิงอยู่แล้วเมื่อเห็นของฟรีเป็นเมืองถึง6 เมืองมันล่อตรงหน้ามีหรือจะไม่เอาเพียงไม่กี่เดือนแคว้นเจ้าแคว้นเว่ยและแคว้นฉู่ก็แอบจับมือกันอย่างลับๆทำสนธิสัญญาพันธมิตรแนวตั้งเหอจ้งเพื่อช่วยเหลือกันหากแคว้นฉินยกทัพมาแคว้นพันธมิตรก็จะส่งกองทัพมาช่วยตีกระหนาบทันทีแคว้นเจ้าจึงกล้าประกาศฉีกสัญญาหักหน้าแคว้นฉินดังก๊อบเมื่อข่าวการฉีกสัญญาและการก่อตั้งกองทัพพันธมิตรลอยมาถึงนครเสียนหยางกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงกริ้วจนแทบจะเสียพระสติพระองค์ทรงกวาดข้าวของบนโต๊ะทรงพระอักษรทิ้งระเนระนาดความรู้สึกที่ถูกแคว้นเจ้าหลอกต้มจนเปื่อยมันทำให้เกียรติยศของมหาราชแห่งแคว้นฉินป่นปี้ไม่มีชิ้นดีและในวินาทีนั้นเองพระองค์ทรงตระหนักได้ในที่สุดว่าสิ่งที่ป่ายฉี่เคยเตือนไว้กลางท้องพระโรงมันถูกต้องทุกประการการยอมรับข้อเสนอสงบศึกคือความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดหากวันนั้นพระองค์เชื่อป่ายฉี่และปล่อยให้บุกหานตาลแคว้นเจ้าก็คงสิ้นชื่อไปแล้วและคงไม่มีโอกาสไปดึงแคว้นอื่นมารวมหัวกันต่อต้านแคว้นฉินได้เช่นนี้กษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงหันขวับไปมองฟ้านซุยด้วยพระเนตรที่แดงก่ำดุจเปลวเพลิงนี่คือผลงานการให้คำปรึกษาของอัครมหาเสนาบดีคู่พระไทยที่ทำให้แคว้นฉินเสียโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายที่สุดฟ้านซุยเห็นสายตาพิฆาตขององค์กษัตริย์ก็เหงื่อแตกพลักไหลลงมาตามแผ่นหลังเขารู้ดีว่าบัดนี้คอของเขากำลังพาดอยู่บนเขียงแล้วในฐานะที่ปรึกษาองค์กรหากคำแนะนำของคุณทำให้บริษัทเสียหายระดับชาติเจ้านายย่อมต้องหาแพะรับบาปหรือไม่คุณก็ต้องหาทางกู้สถานการณ์ให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อเอาตัวรอดและรักษาเก้าอี้อัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยรีบคุกเข่าโขกศีรษะแล้วกราบทูลด้วยความลนลานแต่ยังคงความเจ้าเล่ห์ฝาบาทแคว้นเจ้าบังอาจตระบัดสัตย์หยามพระเกียรติฝาบาทโทษของพวกมันไม่อาจให้อภัยได้แม้พวกมันจะดึงแคว้นอื่นมาเป็นพันธมิตรแต่ข้าน้อยเชื่อมั่นว่าด้วยแสนยานุภาพของกองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินเราสามารถเจาะทะลวงเข้าบทขยี้นครหานตาลได้ก่อนที่ทัพหนุนของแคว้นอื่นจะเดินทางมาถึงอย่างแน่นอนพะยะค่ะขอฝาบาททรงมีรับสั่งระดมพลเปิดฉากสงครามล้างแค้นทันทีเถิดกษัตริย์เฉาเซิงหวังทรงพ่นลมหายใจด้วยความแค้นได้ข้าจะล้างเลือดนครหานตาลให้สิ้นซากไปตามตัวแม่ทัพไปฉี่มาเข้าเฝ้าข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะมอบป้ายอายสิทธิ์ให้เขานำทัพกลับไปจบงานที่เขาค้างไว้บรรดาขันทีรีบวิ่งกระหืดกระหอบไปที่จวนของไปฉี่เพื่ออัญเชิญเทพเจ้าแห่งสงครามกลับเข้าสู่ท้องพระโรงเมื่อไปฉี่ก้าวเข้ามาในห้องทรงพระอักษรกษัตริย์เฉาเซิงหวังทรงลดทิฐิลงพระองค์ทรงมีรับสั่งด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนขึ้นท่านแม่ทัพแคว้นเจ้าผิดสัญญาหยามเกียรติเราบัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าสิ่งที่ท่านเตือนนั้นถูกต้องข้าพเจ้าขอแต่งตั้งให้ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่นำกองทัพ600,000 นายมุ่งหน้าไปบดขยี้นครหานตาลให้สิ้นซากเพื่อล้างความอัปยศในครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับหากเป็นนิยายแอคชั่นทั่วไปขุนศึกก็คงจะคุกเข่ารับบัญชาแล้วควบม้าออกไปรบอย่างฮึกเหิมใช่ไหมครับแต่ทว่าไปฉี่กลับยืนนิ่งงันเขาทอดสายตามองกษัตริย์ฉินและฟ้านซุยด้วยแววตาที่ว่างเปล่าและเย็นเยียบและประโยคที่หลุดออกมาจากปากของเทพเจ้าแห่งสงครามก็คือการปฏิเสธที่จะสะเทือนแผ่นดินฉินไปอีกแสนนานฝาบาทไปฉี่ด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดและไร้เยื่อใยข้าน้อยไม่อาจรับป้ายอายสิทธิ์นี้ได้สงครามครั้งนี้แคว้นฉินไม่มีวันรบชนะพะยะค่ะเปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่าลงกลางท้องพระโรงซ้ำเป็นครั้งที่2กษัตริย์เฉาเซิงหวังเบิกพระเนตรกว้าง
ฟ่านซุยถึงกับอ้าปากค้างไม่มีใครคาดคิดว่าชายผู้กระหายสงครามผู้ฆ่าคน400,000 คนโดยไม่กระพริบตาจะกล้าปฏิเสธการออกรบและฟันธงว่าแคว้นฉินจะพ่ายแพ้ไปฉีคืออัจฉริยะทางการทหารครับเมื่อเขาประเมินกระดานหมากรุกบัดนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากเมื่อ1 ปีก่อนอย่างหน้ามือเป็นหลังมือแล้วไปฉีอธิบายเหตุผลด้วยตรรกะที่คมกริบไร้อคติและตรงไปตรงมาที่สุดฝาบาทโปรดไตร่ตรองดูเถิดเมื่อ1 ปีก่อนหลังศึกฉางผิงทหารเจ้าตายเรียบประชาชนกำลังขวัญหนีดีฟอร์หวาดกลัวแคว้นฉินจนจับไข้นั่นคือจุดอ่อนแอที่สุดที่เราควรตีหานตาลให้แตกแต่ทว่าบัดนี้เวลาล่วงเลยมา1 ปีเต็มความหวาดกลัวในใจของชาวเจ้าได้แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นและความอาฆาตพยาบาทอย่างสุดขีดไปฉี่ก้าวเข้ามาข้างหน้าแววตาของเขาฉายภาพความจริงอันโหดร้ายทุกบ้านในนครหานตาลล้วนมีพ่อมีสามีมีลูกชายที่ถูกเราฝังตายที่ฉางผิงโบราณกล่าวไว้ว่ากองทัพที่โศกเศร้าและเต็มไปด้วยความแค้นคือกองทัพที่น่ากลัวที่สุดบัดนี้ชาวหานตาลทุกคนไม่เว้นแม้แต่สตรีหรือเด็กยินดีที่จะพลีชีพสู้ตายกับเราพวกเขาได้ซ่อมแซมกำแพงเมืองและกักตุนเสบียงไว้พร้อมสับการจะตีนครหานตาลในเวลานี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการเอามือไปทุบหินผาไปฉี่ยังวิเคราะห์ต่อไปถึงยุทธศาสตร์ระดับมหาภาคยิ่งไปกว่านั้นแคว้นฉู่และแคว้นเว่ยได้ทำสนธิสัญญาพันธมิตรกับแคว้นเจ้าแล้วหากทัพเราบุกไปติดลมอยู่ที่กำแพงเมืองหานตาลทัพหนุนของฉู่และเว่ยก็จะยกมาตีกระหนาบหลังเราทันทีทัพหน้าถูกขัดขวางทัพหลังถูกโจมตีต่อให้ข้าน้อยมีปีกก็ไม่อาจพาแคว้นฉินรอดพ้นจากความย่อยยับในศึกครั้งนี้ได้พะยะค่ะท่านผู้ฟังครับการวิเคราะห์ของไปฉีนั้นสมบูรณ์แบบถูกต้องตามหลักพิชัยสงครามทุกประการนี่คือคำแนะนำของสุดยอดผู้เชี่ยวชาญ Subject Matter Expert ที่กำลังบอก CEO ว่าตลาดเปลี่ยนไปแล้ว Product ตัวนี้ปล่อยไปตอนนี้เจ๊งแน่นอนแต่ปัญหาคือในโลกของอำนาจความจริงไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากับอีโก้เสมอไปครับกษัตริย์เฉาเซิงหวังผู้ซึ่งเพิ่งจะถูกแคว้นเจ้าฉีกสัญญาหักหน้ามาหมาดๆพระองค์กำลังหน้ามืดตามัวด้วยความโกรธแค้นพระองค์ไม่ได้ฟังคำวิเคราะห์ของไปฉีด้วยสติปัญญาแต่ทรงฟังด้วยอคติและทิฏฐิมานะในพระทัยของกษัตริย์ฉินทรงคิดไปเองว่าไปฉีแค่กำลังเล่นตัวเขากำลังพานโกรธที่เราเคยไปเบรกเขาเมื่อปีก่อนเขาจงใจแช่งให้แคว้นฉินแพ้เพื่อประชดประชันและหักหน้าเราต่างหากเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์และขุนพลพังทลายลงด้วยความหวาดระแวงและอีโก้บทสรุปก็ย่อมนำไปสู่ความแตกหักกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงตบโต๊ะเสียงดังลั่นพอทีข้าไม่ได้เรียกเจ้ามาเพื่อฟังสุนทรพจน์แห่งความพ่ายแพ้ข้าคือประมุขแห่งแคว้นฉินเมื่อข้าสั่งให้รบก็ต้องรบหากเจ้าเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วยังหวาดกลัวแคว้นเจ้าที่เพิ่งแพ้เรามาหมาดๆก็จงกลับไปมุดหัวอยู่แต่ในจวนเสียเถิดพระองค์ทรงหันไปทางบรรดาแม่ทัพในกองที่ยืนอยู่แล้วทรงประกาศก้องแคว้นฉินของเราไม่ได้มีแม่ทัพแค่ไปชีคนเดียวในเมื่อเขาไม่ยอมไปข้าก็จะส่งคนอื่นไปแทนหวังหลิงข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นแม่ทัพใหญ่นำกองทัพมุ่งหน้าไปตีนครหานตาลให้แตกให้จงได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่ากองทัพแคว้นฉินเกรียงไกรได้ด้วยตัวของมันเองไม่ใช่เพราะคนคนเดียวหวังหลิงขุนศึกผู้ห้าวหาญรีบคุกเข่ารับราชองค์การในขณะที่ไปฉียืนมองการตัดสินใจอันหายนะนั้นด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเขาประสานมือคารวะองค์กษัตริย์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหันหลังเดินออกจากท้องพระโรงไปอย่างเงียบเหงาแผ่นดินกำลังจะลุกเป็นไฟอีกครั้งแต่อย่างที่ไปฉีได้พยากรณ์ไว้การบุกหานตาลครั้งนี้จะกลายเป็นฝันร้ายที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงกองทัพฉินจนเลือดอาบการดื้อรั้นของกษัตริย์ฉินจะนำพากองทัพไปสู่ความพินาศรูปแบบใดและเมื่อแคว้นฉินพ่ายแพ้ยับเยิน
ฟ้านซุยจะใช้โอกาสนี้สังหารไปฉี่ด้วยวิธีสกปรกแบบใดมรสุมการเมืองและการชิงไหวชิงพริบในนครเสียนหยางกำลังจะเดินทางมาถึงจุดที่บีบคั้นหัวใจที่สุดติดตามรับฟังต่อได้ในพาร์ท 3ครับท่านผู้ฟังครับในโลกของการบริหารงานและการทำศึกสงครามมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งที่ผู้นำทุกคนพึงระลึกไว้เสมอนั่นก็คืออย่าประเมินความแค้นของมนุษย์ต่ำเกินไปหลังจากที่กษัตริย์เฉาเซียงหวังแห่งแคว้นฉินทรงปล่อยให้อีโก้และความโกรธเกรี้ยวอยู่เหนือเหตุผลพระองค์ทรงเมินเฉยต่อคำเตือนของยอดขุนพลอย่างไปฉี่และทรงออกราชองค์การแต่งตั้งให้หวังหลิงนำทัพม้าเหล็กนับแสนนายพุ่งทะยานออกจากนครเสียนหยางมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกเพื่อบดขยี้เมืองหลวงของแคว้นเจ้านครหานตานกษัตริย์ฉินทรงประเมินว่าแคว้นเจ้าที่เพิ่งสูญเสียชายชะกันไปถึง 400,000 คนย่อมเปราะบางราวกับเปลือกไข่เพียงแค่กองทัพฉินส่งเสียงโห่ร้องประชาชนในหานตานก็คงจะเปิดประตูเมืองยอมแพ้แต่โดยดีแต่ทว่าภาพที่หวังหลิงและกองทัพฉินได้เห็นเมื่อพวกเขาเดินทัพมาถึงหน้ากำแพงเมืองหานตานกลับกลายเป็นภาพที่ทำให้ทหารฉินผู้กรำศึกมานับไม่ถ้วนยังต้องรู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูกดำนครหานตานในเวลานั้นไม่ใช่เมืองที่กำลังหวาดกลัวไม่ใช่เมืองที่รอคอยความตายแต่มันคือป้อมปราการแห่งความอาฆาตที่ถูกหล่อหลอมขึ้นจากเลือดและน้ำตาของประชาชนทั้งเมืองท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับบนกำแพงเมืองหานตานที่สูงตระหง่านไม่มีทหารในชุดเกราะที่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่กลับเต็มไปด้วยกองทัพประชาชนที่สวมชุดไว้ทุกสีขาวโพลไปทั้งเมืองชายชราที่ผมงอกขาวสตรีที่เพิ่งสูญเสียสามีเด็กหนุ่มที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมทุกคนต่างถืออาวุธที่พอจะหาได้ไม่ว่าจะเป็นจอบเสียมมีดทำครัวหรือแม้แต่ท่อนไม้ทุกดวงตาที่จ้องมองลงมาจากกำแพงเมืองไม่ได้มีความหวาดกลัวฉาอยู่เลยแม้แต่น้อยมันมีเพียงประกายไฟแห่งความเกลียดชังที่แผดเผาและความพร้อมที่จะสละชีพเพื่อลากทหารฉินลงนรกไปด้วยกันให้มากที่สุดฆ่าพวกมันล้างแค้นให้ลูกชายข้าสับพวกปีศาจฉินให้แหลกล้างหนี้เลือดที่ฉางผิงเสียงตะโกนสาปแช่งดังกึกก้องสะเทือนฟ้าดินเมื่อหวังหลิงสั่งให้ทหารฉินบุกเข้าตีกำแพงเมืองการต่อต้านที่พวกเขาได้รับกลับมานั้นดุเดือดและบ้าคลั่งยิ่งกว่าสมรภูมิใดๆที่เคยพบเจอชาวเมืองหานตาลไม่ได้รบเพื่อหวังชัยชนะแต่พวกเขารบเพื่อแลกชีวิตหญิงสาวเทน้ำมันเดือดและหินก้อนยักษ์ลงมาใส่ทหารฉินชายชรากระโดดกอดทหารฉินที่ปีนกำแพงขึ้นมาแล้วทิ้งตัวร่วงลงไปตายพร้อมกันที่หน้าผานี่แหละครับคือสิ่งที่ไปฉี่เคยเตือนไว้กองทัพที่โศกเศร้าและเต็มไปด้วยความแค้นคือกองทัพที่น่ากลัวที่สุดเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์แรกของการล้อมเมืองกองทัพของหวังหลิงก็สูญเสียอย่างหนักหน่วงค่ายทหารถูกตีแตกไปถึง5 ค่ายทหารฉินล้มตายเป็นใบไม้ร่วงกำแพงเมืองหานตาลยังคงตั้งตระหง่านไร้รอยขีดข่วนที่บกพร่องหวังหลิงต้องส่งม้าเร็วนำสารขอกำลังเสริมและรายงานความพ่ายแพ้กลับไปที่นครเสียนหยางครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงทอดพระเนตรเห็นรายงานความสูญเสียพระองค์ทรงแทบจะประทับไม่อยู่บนบัลลังก์ความเป็นจริงอันโหดร้ายกำลังกระแทกพระพักตร์อย่างจังพระองค์ทรงเริ่มตระหนักแล้วว่าการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบกำลังนำพากองทัพฉินไปสู่หายนะและคนที่มองเห็นอนาคตนี้ทะลุปลุกโปร่งมาตั้งแต่ต้นก็คือไปฉี่ด้วยความกังวลว่าแคว้นฉินจะพ่ายแพ้ย่อยยับกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงยอมกลืนน้ำลายตัวเองพระองค์ทรงให้ขันทีไปเชิญไปฉี่มาเข้าเฝ้าเพื่อจะมอบป้ายอาญาสิทธิ์สั่งให้เทพเจ้าแห่งสงครามเดินทางไปกู้สถานการณ์ที่หานตาลแต่ทว่าขันทีที่ถูกส่งไปที่จวนของไปฉี่กลับวิ่งกระหืดกระหอบกลับมากราบทูลว่าเรียนฝ่าบาทท่านแม่ทัพไปฉี่ล้มป่วยหนักนอนซมอยู่บนเตียงไม่สามารถลุกขึ้นมารับราชองค์การได้พะยะค่ะ
ป่วยกระนั้นหรือท่านผู้ฟังครับยอดขุนศึกผู้แข็งแรงดังเหล็กกล้าผู้ไม่เคยสะทกสะท้านต่อลมหนาวหรือแสงแดดในสมรภูมิจู่ๆจะมาล้มป่วยในเวลาหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ได้อย่างไรคำตอบคือนี่คืออาการป่วยการเมืองอย่างแท้จริงครับไปชีไม่ได้ป่วยทางกายแต่เขาป่วยทางใจเขาอึดอัดคับแค้นและรังเกียจความเน่าเฟะของการเมืองในราชสำนักเขาได้ทุ่มเทสติปัญญาประเมินสถานการณ์ไปหมดแล้วว่าการตีหาหน้าตาในยามนี้คือกระดานที่ถูกกำหนดมาให้แพ้สำหรับคนที่เป็นถึงเทพเจ้าแห่งสงครามผู้รักษาสถิติไร้พ่ายมาตลอดชีวิตเกียรติยศและสถิติไร้พ่ายคือแบรนด์และคือชีวิตของเขาเขาไม่มีวันยอมรับตำแหน่งแม่ทัพในสงครามที่เขารู้ดีว่าไม่มีทางชนะเพียงเพื่อไปรับผิดชอบความโง่เขลาของคนที่นั่งอยู่ในห้องแอร์หรอกครับยิ่งไปกว่านั้นลึกๆในใจของป่ายฉี่เขากำลังใช้ความเงียบและการปฏิเสธนี้เป็นเครื่องมือในการประท้วงและชี้ให้กษัตริย์เห็นว่านี่ไงล่ะผลของการไม่ฟังคำเตือนของข้าผลของการหลงเชื่อกังฉินอย่างฟ้านสุยกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงรู้ทันว่าป่ายฉี่กำลังเล่นแง่พระองค์ทรงทั้งโกรธทั้งร้อนรนในโลกของผู้นำเมื่อลูกน้องคนเก่งทำตัวดื้อดึงไม่ยอมรับงานผู้นำที่อีโก้สูงมักจะรู้สึกถูกท้าทายพระองค์จึงทรงหันไปหาตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอัครมหาเสนาบดีฟ้านสุยท่านอัครมหาเสนาบดีกษัตริย์ฉินตรัสด้วยสุรเสียงขุ่นมัวในเมื่อท่านเป็นคนเสนอให้รับการสงบศึกจนเกิดเรื่องวุ่นวายเช่นนี้บัดนี้หวังหลิงกำลังพ่ายแพ้ส่วนไปฉี่ก็ดื้อรั้นทำเป็นป่วยไม่ยอมออกรบท่านจงเป็นตัวแทนของข้าเดินทางไปที่จวนของไปฉี่ด้วยตนเองไปเกลี้ยกล่อมให้เขารับป้ายอายสิทธิ์ให้จงได้หากเขาไม่ยอมไปแคว้นฉินของเราจะต้องพินาศแน่ฟ้านซุยรับคำสั่งด้วยความหนักใจแต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอจิ้งจอกเท่าทางการเมืองอย่างเขามองเห็นลู่ทางที่จะใช้การเจรจาครั้งนี้เป็นเครื่องมือในการกำจัดเสี้ยนหนามอย่างไปฉี่ให้พ้นทางไปตลอดกาลรถม้าของอัครมหาเสนาบดีเดินทางมาจอดเทียบหน้าจวนที่เงียบสงัดของไปฉี่บรรยากาศภายในจวนนั้นทะมึนและหนาวเหน็บฟ้านซุยเดินเข้าไปในห้องนอนที่ปิดม่านมิดชิดแสงเทียนสลัวส่องให้เห็นร่างของไปฉี่ที่นอนอยู่บนเตียงใบหน้าของยอดขุนศึกดูอิดโรยแต่ดวงตายังคงคมกริบดุจพญาเหยี่ยวที่จ้องมองศัตรูท่านแม่ทัพใหญ่ฟ้านซุยเริ่มต้นบทสนทนาด้วยรอยยิ้มอาบยาพิษฟาบาทรงห่วงใยในอาการป่วยของท่านยิ่งนักจึงมีรับสั่งให้ข้าพเจ้ามาเยี่ยมเยียนและในขณะเดียวกันก็เพื่อนำพระราชปณิธานของฟาบาทมาแจ้งแก่ท่านบัดนี้กองทัพของเรากำลังเสียเปรียบที่หานาตาลฟาบาททรงต้องการให้ท่านลุกขึ้นจับดาบนำทัพไปกอบกู้สถานการณ์ท่านคือความหวังเดียวของแคว้นฉินนะท่านไปฉี่ไปฉี่แค้นเสียงหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะที่แหบพร่าแต่บาดลึกไปถึงกระดูกความหวังเดียวของแคว้นฉินกระนั้นหรือท่านอัครมหาเสนาบดีช่างกล่าววาจาได้ไพเราะนักแต่เมื่อ1 ปีก่อนตอนที่ข้าเตรียมจะบุกหานาตาลด้วยความมั่นใจเกินร้อยเหตุใดท่านจึงไม่เห็นข้าเป็นความหวังเล่าเหตุใดท่านจึงเอาทองคำของศัตรูมาปิดตาแล้วบีบให้ข้าถอยทัพฟ้านซุยชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็รีบปรับสีหน้าเรื่องในอดีตก็ให้มันผ่านไปเถิดสถานการณ์ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันฟาบาทรงเห็นความสำคัญของท่านแล้วการดื้อดึงปฏิเสธราชองค์การมีแต่จะทำให้ฟาบาทกริ้วท่านเป็นทหารสมควรที่จะเห็นแก่แผ่นดินและชาติบ้านเมืองเหนือสิ่งอื่นใดมิใช่หรือการเอาเรื่องความรักชาติมาอ้างมันคือท่าไม้ตายของนักการเมืองที่ใช้กดดันคนทำงานเสมอครับแต่ไปฉี่ไม่หลงกลเขาพยุงตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียงจ้องหน้าฟ้านซุยยังไม่ลดละข้ารักแคว้นฉินยิ่งกว่าชีวิตข้าและเพราะข้ารักแคว้นฉินข้าจึงไม่อาจนำพากองทัพไปตายอย่างไร้ค่าได้ท่านเป็นถึงกุนซือท่านย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจว่าศึกนี้รบไปก็ไม่มีทางชนะนครหานาตาลมีกำแพงที่สูงชันประชาชนสู้ตายด้วยความแค้น
กองทัพของหวังหลิงก็บอบช้ำจนขวัญเสียและที่สำคัญที่สุดท่านคิดว่าแคว้นเว่ยและแคว้นฉู่จะยอมยืนดูอยู่เฉยๆหรือบัดนี้สิ้นหลิงจุวินแห่งแคว้นเว่ยที่เราเคยเล่าในอีพีก่อนๆว่าขโมยตราพยัคฆ์ไปช่วยเจ้าและชุนเซินจุวินแห่งแคว้นฉู่กำลังระดมกองทัพนับแสนมุ่งหน้ามาช่วยหาหน้าตาลแล้วอีกไม่กี่สิบวันกองทัพฉินจะต้องถูกตีกระหนาบจากทั้งในและนอกเมืองไปฉี่ชี้นิ้วไปที่ฟ้านสุยหากข้ารับป้ายอายสิทธิ์ในวันนี้ข้าจะต้องนำทหารฉินไปตายทับถมกันที่หน้ากำแพงเมืองและเมื่อกองทัพพันธมิตรมาถึงเราก็จะพ่ายแพ้ยับเยินหากเป็นเช่นนั้นข้าขอเลือกที่จะถูกปลดถูกด่าทอว่าเป็นคนที่ขลาดอยู่แต่ในจวนเสียดีกว่าที่จะต้องออกไปเป็นแม่ทัพผู้พ่ายแพ้และเป็นผู้ทำลายความเกรียงไกรของแคว้นฉินด้วยมือของข้าเองบทสนทนานี้คือการปะทะกันของคนสองขั้วครับขั้วหนึ่งคือผู้เชี่ยวชาญที่มองความจริงและรักษาความสมบูรณ์แบบของงานกับอีกขั้วหนึ่งคือนักการเมืองที่ต้องการให้มีคนไปเช็ดล้างความผิดพลาดเพื่อรักษาหน้าตาของตนเองและองค์กรเมื่อพูดกันด้วยเหตุผลไม่ได้ฟ้านซุยก็ใช้อำนาจเข้าข่มขู่ท่านแม่ทัพการปฏิเสธราชองค์การคือการขัดขืนเบื้องบนโทษของการกบฏนั้นท่านย่อมรู้ดีถ้าเช่นนั้นก็ให้ฝาบาทประหารข้าเสียที่นี่เถิดไปชีตะโกนเสียงกร้าวข้ายอมตายด้วยดาบของเจ้านายตนเองดีกว่าต้องไปตายอย่างน่าสมเพชในสนามรบที่ถูกวางหมากมาให้แพ้กลับไปกราบทูลฝาบาทเถิดว่าไปชีป่วยหนักไม่อาจสนองพระเดชพระคุณได้ไปชีทิ้งตัวลงนอนหันหลังให้ฟ้านซุยเป็นการตักบทสนทนาอย่างเด็ดขาดและไร้เยื่อใยที่สุดท่านผู้ฟังครับความดื้อรั้นของไปฉีในครั้งนี้แม้ในมุมหนึ่งจะดูน่ายกย่องที่เขายึดมั่นในหลักการทางทหารแต่อีกมุมหนึ่งมันคือการทุบหม้อข้าวตัวเองอย่างรุนแรงในโลกของการเมืององค์กรเพราะการปฏิเสธงานที่เจ้านายกำลังเดือดร้อนที่สุดมันคือการทำลายความไว้วางใจและยิ่งไปกว่านั้นการที่ไปฉีทำตัวรู้ดีกว่าเจ้านายและพูดย้ำซ้ำๆว่าศึกนี้จะแพ้มันคือการตอกย้ำให้กษัตริย์เห็นถึงความผิดพลาดของตนเองซึ่งไม่มีผู้นำอีโก้สูงคนไหนในโลกรับได้ครับฟ้านซุยเดินออกจากจวนของไปฉีด้วยรอยยิ้มที่มุมปากรอยยิ้มของอสรพิษที่ได้เหยื่ออันโอชะฟ้านซุยรีบกลับไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เฉาเซียงหวังแต่แทนที่เขาจะรายงานเหตุผลทางทหารที่ไปฉีวิเคราะห์ไว้อย่างตรงไปตรงมาเขากลับบิดเบือนและใส่สีตีไข่เติมเชื้อเพลิงลงในกองไฟแห่งความกริ้วขององค์กษัตริย์ให้ลุกโชนขึ้นไปอีกเรียนฝาบาทฟ้านซุยทำเสียงสลดข้าน้อยพยายามเกลี้ยกล่อมจนสุดความสามารถแล้วแต่ท่านแม่ทัพไปฉีนั้นเย่อหยิ่งจองหองเกินกว่าจะรับฟังเขามิได้ป่วยหนักแต่อย่างใดแต่เขาจงใจประชดประชันฝาบาทเขาบอกว่าในเมื่อฝาบาทไม่ทรงเชื่อฟังเขาก่อนหน้านี้บัดนี้เมื่อเกิดปัญหาก็อย่ามาอ้อนวอนให้เขาไปตามล้างตามเช็ดยิ่งไปกว่านั้นเขายังกล่าวจาบจ้วงว่าฝาบาททรงไร้ปรีชาญาณนำพากองทัพไปสู่ความตายและเขาจะขอนอนรอดูความพ่ายแพ้ของแคว้นฉินอยู่ที่บ้านพยาค่ะบังอาจกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงระเบิดอารมณ์ออกมาอย่างสุดขีดพระองค์ทรงกวาดท่านหมึกและผู้การบนโต๊ะกระเด็นตกลงพื้นแตกกระจายไอ้คนเนรคุณข้าชุบเลี้ยงมันมามอบทหารให้มันคุมนับล้านเลื่อนยศให้มันเป็นถึงอู่เฉิงโหวบัดนี้มันปีกกล้าขาแข็งคิดว่าแผ่นดินฉินถ้าไม่มีมันแล้วจะรวบรวมใต้ล่าไม่ได้กระนั้นหรือมันคิดว่าตัวเองสำคัญเหนือกว่าราชบัลลังก์หรืออย่างไรอีโก้ของประมุขแห่งแคว้นถูกกระตุ้นจนถึงจุดเดือดพระองค์ทรงไม่ยอมเสียหน้าและไม่ยอมพึ่งพาคนดื้อดึงอย่างไปชีอีกต่อไปในเมื่อมันไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปข้าจะแสดงให้มันเห็นว่าแคว้นฉินรบชนะได้โดยไม่ต้องมีไปชีกษัตริย์ฉินทรงหันไปสั่งการด้วยความดุดันไปตามตัวหวังเหอแม่ทัพรองในศึกฉางผิงมาเดี๋ยวนี้ข้าจะส่งกำลังหนุนไปอีก100,000 นายให้หวังเหอไปสับเปลี่ยนกำลังกับหวังหลิงสั่งให้พวกมันทุ่มกำลังทั้งหมดบุกนครหานตาลให้แตกให้จงได้ข้าจะใช้ชัยชนะครั้งนี้ตอกฝาโลง
และหักหน้าไอ้คนอวดดีอย่างไปฉี่ท่านผู้ฟังครับอาการที่กษัตริย์ฉินกำลังเป็นอยู่นี้ในทางจิตวิทยาและเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเรียกว่า sunk cost fallacy กับดักต้นทุนจมอย่างชัดเจนที่สุดครับเมื่อผู้นำลงทุนไปแล้วและเกิดความเสียหายส่งหวังหลิงไปแล้วแพ้แทนที่จะยอมรับความจริงตัดใจถอยทัพเพื่อรักษาเลือดเนื้อที่เหลืออยู่ cut loss ผู้นำกลับเลือกที่จะทุ่มทรัพยากรเพิ่มเข้าไปอีกส่งหวังเหอและทหารอีก100,000 คนเพียงเพื่อหวังจะเอาชนะและพิสูจน์ว่าตนเองตัดสินใจถูกการดันทุรังเอาชนะอีโก้ของตนเองในครั้งนี้จะนำพาแคว้นฉินไปสู่ความสูญเสียที่ใหญ่หลวงที่สุดในรอบหลายสิบปีกองทัพหนุนนับแสนนายของแคว้นฉินเคลื่อนทัพฝ่าลมหนาวมุ่งหน้าสู่หานต่านเพื่อสมทบและเพิ่มแรงกดดันในการล้อมเมืองแต่ทว่าสิ่งที่กำลังรอคอยกองทัพฉินอยู่ที่นั่นไม่ใช่ชัยชนะอันหอมหวานแต่เป็นพายุหมุนแห่งทัพพันธมิตรที่กำลังจะพัดกระหน่ำมาจากทุกทิศทางข่าวความเคลื่อนไหวของการสับเปลี่ยนแม่ทัพและการเพิ่มกำลังทหารของแคว้นฉินลอยมาถึงหูของไปฉี่ที่นอนป่วยการเมืองอยู่ในจวนเมื่อยอดขุนศึกได้ยินเช่นนั้นเขาก็ถอนหายใจยาวด้วยความรันทดใจในตาของเขามองเห็นภาพทะเลเลือดของทหารฉินลอยอยู่เบื้องหน้าไปฉี่สายหน้าช้าๆและพึมพำกับตนเองเบาๆแต่มันกลับเป็นประโยคที่ถูกสายลับในจวนจดจำและนำไปรายงานให้กษัตริย์ฉินทราบในเวลาต่อมาฝ่าบาทไม่ยอมฟังคำทัดทานของข้าดึงดันส่งทหารไปละลายในสมรภูมิที่พ่ายแพ้คอยดูเถิดอีกไม่ช้าแคว้นฉินจะต้องพบกับความหายนะที่ไม่เคยมีมาก่อนผลลัพธ์ของการดื้อรั้นครั้งนี้มันจะเป็นเช่นไรกันหนอประโยครำพึงรำพันด้วยความเจ็บปวดและหวังดีของนักรบกำลังจะกลายเป็นใบสั่งตายที่เปลี่ยนสถานะของเขาจากสุดยอดขุนศึกผู้สร้างชาติให้กลายเป็นกบฏที่ต้องถูกประหารจุดจบของสมรภูมิหานตาลจะพังพินาศขนาดไหนกษัตริย์ฉินเมื่อพ่ายแพ้จนหมดรูปจะหันกลับมาลงทันไปฉี่ด้วยวิธีใดดาบพระราชทานและหยาดน้ำตาสุดท้ายของเทพเจ้าแห่งสงครามกำลังจะเปิดม่านขึ้นในพาร์ท 4ครับท่านผู้ฟังครับท่ามกลางสมรภูมิที่ถูกย้อมไปด้วยสีแดงฉานของเลือดและเปลวเพลิงนครหานตาลเมืองหลวงแห่งแคว้นเจ้าบัดนี้ได้กลายสภาพเป็นเครื่องบดเนื้อขนาดยักษ์ที่กลืนกินชีวิตทหารหารของแคว้นฉินไปอย่างไม่หยุดหย่อนเมื่อกองทัพหนุนนับแสนนายภายใต้การนำของแม่ทัพหวังเหอเดินทางมาสมทบกับกองทัพเดิมของหวังหลิงที่หน้ากำแพงเมืองหานตาลกองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินก็กลับมามีขวัญกำลังใจที่ฮึกเหิมอีกครั้งหวังเหอเชื่อมั่นว่าด้วยกำลังพลที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณผนวกกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าการเจาะทะลวงกำแพงเมืองที่เต็มไปด้วยคนแก่สตรีและเด็กย่อมเป็นเรื่องที่ง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือแต่ทว่าสงครามไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนคนเพียงอย่างเดียวครับแต่มันตัดสินกันด้วยพลังใจทุกครั้งที่ทหารฉินพาดบันไดพุ่งทะยานขึ้นสู่กำแพงเมืองสิ่งที่รอต้อนรับพวกเขาอยู่ไม่ใช่ทหารที่หวาดกลัวแต่เป็นประชาชนชาวเจ้าที่แปรเปลี่ยนความโศกเศร้าจากการสูญเสียคนรักที่ฉางผิงให้กลายเป็นพลังงานแห่งความบ้าคลั่งสตรีชาวเจ้าสละเส้นผมของตนเองมาคว้นเป็นสายธนูหน้าไม้ชายชราทุบทำลายบ้านเรือนของตนเองเพื่อนำก้อนหินและท่อนไม้มาทุ่มใส่ศัตรูเด็กหนุ่มที่เพิ่งสูงพ้นเอวถือมีดสั้นกระโดดเข้าแทงทหารฉินอย่างไม่คิดชีวิตแม้ว่าตนเองจะถูกฟันจนขาดสะบั้นในวินาทีต่อมาก็ตามกำแพงเมืองหานตาลยังคงยืนหยัดอย่างเด็ดเดี่ยวท่ามกลางซากศพของทหารฉินที่กองทับถมกันสูงขึ้นเรื่อยๆหวังเหอและหวังหลิงต่างเริ่มตระหนักถึงความจริงอันน่าสยดสยองที่ไปฉี่เคยเตือนไว้ว่าการตีนครหานตาลในเวลานี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการเอามือเปล่าไปชกกำแพงหินทหารฉินเริ่มเหนื่อยล้าขวัญกำลังใจที่เคยฮึกเหิมเริ่มถดถอยเสบียงอาหารที่ขนส่งมาอย่างยากลำบากผ่านเทือกเขาก็เริ่มร่อยหรอ
กองทัพมหาอำนาจตะวันตกกำลังถูกดึงเข้าสู่ภาวะติดลมอย่างสมบูรณ์แบบ และในขณะที่กองทัพฉินกำลังอ่อนแรงถึงขีดสุดนั่นเอง หายนะที่แท้จริงซึ่งเป็นดั่งอัศนีบาทฟาดลงกลางแสกหน้าของแคว้นฉินก็ได้เดินทางมาถึง วันหนึ่งท่ามกลางลมหนาวที่พัดกันโชกแรงทหารยามของกองทัพฉินที่อยู่บนหอสังเกตการณ์ได้ยินเสียงแผ่นดินสั่นสะเทือนดังกึกก้องมาจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกและทิศใต้ เมื่อพวกเขาเพ่งมองฝ่าฝุ่นควันที่คละคลุ้งสิ่งที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าทำเอาทหารฉินถึงกับเข่าสุดมือที่จับหอกสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุมได้ทิวธงรบสีสันตระการตาปลิวสวัยบดบังแสงอาทิตย์สุดลูกหูลูกตาทางทิศตะวันออกกองทัพม้าและทหารราบชุดเกราะหนักนับแสนนายเคลื่อนขบวนมาด้วยความรวดเร็วดุจพายุนำทัพโดยยอดคุณชายแห่งยุคสิ้นหลิงจินแห่งแคว้นเว่ยผู้ซึ่งขโมยตราพยัคฆ์จากกษัตริย์ของตนเองเพื่อนำทัพมาช่วยแคว้นเจ้าส่วนทางทิศใต้กองทัพอันเกรียงไกรอีกนับแสนนายที่จัดกระบวนทัพอย่างเป็นระเบียบทวนและง้าวสะท้อนแสงวาววับนำทัพโดยชุนเซินจินอัครมหาเสนาบดีแห่งมหาอำนาจแดนใต้แคว้นฉู่ท่านผู้ฟังครับยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลของฟ้านซุยที่เคยมัดมือมัดเท้าแคว้นฉู่และแคว้นเว่ยเอาไว้บัดนี้ได้ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับแล้วการที่ฟ้านซุยปล่อยให้แคว้นเจ้ารอดตายในครั้งแรกเปิดโอกาสให้นักการทูตของแคว้นเจ้าดึงมหาอำนาจทั้ง3แคว้นมารวมตัวกันเป็นกองทัพพันธมิตรแนวตั้งได้สำเร็จเมื่อกองทัพพันธมิตรแคว้นเว่ยและแคว้นฉู่เดินทางมาถึงสมรภูมิพวกเขาก็ไม่รอช้าเปิดฉากตั้งค่ายโอบล้อมกองทัพฉินเอาไว้จากด้านนอกทันทีบัดนี้สถานการณ์พลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือครับกองทัพฉินที่เคยเป็นผู้ปิดล้อมบัดนี้กลับกลายเป็นผู้ถูกปิดล้อมเสียเองด้านหน้าคือกำแพงเมืองหานตาลที่แข็งแกร่งดังเหล็กกล้าด้านหลังคือกองทัพพันธมิตรนับแสนนายที่กำลังกระหายเลือดกองทัพฉินถูกประกบอยู่ตรงกลางราวกับไส้ในของแฮมเบอร์เกอร์ที่กำลังจะถูกบดเคี้ยวสิ้นหลิงจินและชุนเซิงจินออกคำสั่งให้ทัพพันธมิตรเปิดฉากบุกทะลวงโจมตีค่ายของกองทัพฉินอย่างพร้อมเพรียงกันเสียงกรองรบของทั้ง3แคว้นดังกึกก้องผสานกันจนฟ้าดินสะเทือนในขณะเดียวกันเมื่อชาวเมืองหานตาลที่อยู่บนกำแพงเมืองมองเห็นธงรบของกองทัพพันธมิตรมาช่วยพวกเขาก็โห่ร้องด้วยความดีใจจนน้ำตาไหลประตูเมืองหานตาลที่ปิดตายมาแรมปีถูกเปิดออกอย่างกระทันหันกองกำลังทะลวงฟันของแคว้นเจ้าที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นพุ่งทะยานออกมาจากเมืองดาบและหอกพุ่งเข้าเสียบแทงทหารฉินจากด้านหน้าถูกตีกระหนาบจากทั้งหน้าและหลังขบวนทัพของแคว้นฉินที่บอบช้ำอยู่แล้วแต่พ่ายไม่เป็นท่าทหารฉินล้มตายเป็นใบไม้ร่วงซากศพของทหารฉินเกลื่อนกราดเต็มท้องทุ่งเลือดไหลเจิงนองย้อมผืนดินหานตาลจนแดงฉานหวังหลิงและหวังเหอ2แม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นฉินไม่อาจต้านทานแสนยานุภาพของทัพพันธมิตรได้ต้องรีบสั่งถอยทัพหนีตายเอาตัวรอดทิ้งค่ายทิ้งเสบียงและทิ้งชีวิตทหารหารนับหมื่นนับแสนนายไว้เป็นเครื่องสังเวยความโง่เขลาของราชสำนักการพ่ายแพ้ครั้งนี้ถือเป็นการพ่ายแพ้ที่ย่อยยับและสูญเสียหนักหน่วงที่สุดของแคว้นฉินในรอบหลาย10 ปีรัศมีแห่งความไร้พ่ายที่ไปฉี่เคยสร้างสมมาบัดนี้ถูกทำลายป่นปี้ไม่มีชิ้นดีม้าเร็วส่งข่าววิ่งผลัดกันอย่างไม่คิดชีวิตนำสารรายงานความพ่ายแพ้ที่แสนสาหัสนี้มุ่งหน้ากลับสู่นครเสียนหยางเมื่อรายงานฉบับนี้ถูกเปิดออกกลางท้องพระโรงบรรยากาศก็ตกอยู่ในความเงียบงันที่น่าขนลุกที่สุดไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรงกษัตริย์เฉาเซียงหวังประทับนิ่งอยู่บนบัลลังก์พระพักตร์ของพระองค์ซีดเผือดสลับกับแดงก่ำพระหัตถ์ที่จับม้วนไม้ไผ่สั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุมได้ความจริงที่กระแทกหน้ามหาราชแห่งแคว้นฉินในเวลานี้มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการถูกดาบแทงซะอีกครับเพราะทุกตัวอักษรในรายงานความพ่ายแพ้มันคือการตอกย้ำว่าพระองค์ทรงตัดสินใจผิดพลาดอย่างมหันต์การประเมินสถานการณ์ผิดการปล่อยให้อีโก้ครอบนำ
และการปฏิเสธคำเตือนของสุดยอดผู้เชี่ยวชาญอย่างไปฉี่ได้นำพากองทัพไปสู่ความตายอย่างเปล่าประโยชน์ในทางจิตวิทยาของผู้นำที่มีอำนาจล้นฟ้าและมีทิฐิสูงเมื่อพวกเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่สิ่งสุดท้ายที่พวกเขาอยากจะได้ยินก็คือคำว่าผมบอกท่านแล้วใช่ไหมครับแต่ท่านผู้ฟังครับไปฉี่เทพเจ้าแห่งสงครามผู้ซึ่งนอนป่วยการเมืองอยู่ที่จวนกลับทำในสิ่งที่ฆ่าตัวตายทางการเมืองอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อข่าวการพ่ายแพ้ยับเยินที่หานตาลลอยมาเข้าหูไปฉี่แทนที่ยอดขุนพลผู้ชาญฉลาดในสมรภูมิจะรู้จักเงียบปากเก็บตัวและปล่อยให้ความล้มเหลวของคนอื่นเป็นบทเรียนไปเองเขากลับอดไม่ได้ที่จะแสดงความภาคภูมิใจในทัศนะของตนเองที่ถูกต้องมาตั้งแต่ต้นไปฉี่ได้กล่าวรำพึงรำพันกับคนสนิทและแขกที่มาเยี่ยมเยียนที่จวนด้วยประโยคที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์และเป็นประโยคที่ปิดประตูทางรอดของเขาอย่างถาวรว่าพวกเจ้าเห็นหรือไม่ในที่สุดแคว้นฉินก็ไม่ยอมฟังคำเตือนของข้าและบัดนี้เป็นอย่างไรเล่าผลลัพธ์ของการดื้อรั้นส่งทหารไปละลายในสมรภูมิที่ไม่มีวันชนะมันลงเอยเช่นไรแคว้นฉินไม่ฟังแผนของข้าบัดนี้เป็นอย่างไรเล่าโอ้โหท่านผู้ฟังครับในโลกแห่งการทำงานต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหนต่อให้คุณจะเป็นฝ่ายถูก 100%แต่การที่คุณไปเย้ยหยันและกระทืบซ้ำบนความล้มเหลวของ CEO ที่กำลังเลือดเข้าตามันคือการแกว่งเท้าหาเสี้ยนที่อันตรายที่สุดในโลกครับประโยคนี้ไม่ใช่แค่การบ่นตามประสาคนแก่แต่มันคือการหักหน้าและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของกษัตริย์เฉาเซียงหวังโดยตรงมันตีความได้ว่าไปฉี่กำลังยกตนข่มท่านมองว่ากษัตริย์นั้นโง่เขลาและแคว้นฉินจะอยู่ไม่ได้หากขาดสติปัญญาของเขาและแน่นอนครับในราชสำนักที่เต็มไปด้วยหูตาของอัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยมีหรือที่ประโยคเด็ดระดับทองคำนี้จะไม่ไปถึงพระกันของกษัตริย์ฉินฟ้านซุยผู้ซึ่งกำลังหาแพะรับบาปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวของตนเองในการเสนอให้ระงับศึกเมื่อปีก่อนไม่รอช้าที่จะฉวยโอกาสทองนี้เขารีบนำคำพูดของไปฉี่ไปกราบทูลกษัตริย์เฉาเซียงหวังพร้อมกับใส่สีตีไข่อย่างสุดฝีมือฝ่าบาททรงทอดพระเนตรเถิดพะยะค่ะบัดนี้ทหารของเรากำลังหลั่งเลือดอยู่ที่แนวหน้าแต่ไปฉี่ผู้เป็นถึงอู่เฉิงโหกลับนอนสบายอยู่บนเตียงซ้ำยังกล่าววาจาเย้ยหยันความพ่ายแพ้ของกองทัพเราเขากำลังหัวเราะเยาะฝ่าบาทอยู่หลังจวนการกระทำเช่นนี้มันไม่ใช่แค่การดื้อดึงแต่มันคือการทรยศต่อจิตวิญญาณของแคว้นฉินเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของกองทัพหากปล่อยคนเนรคุณเช่นนี้ไว้แคว้นฉินจะปกครองทหารนับล้านได้อย่างไรพะยะค่ะความอดทนของกษัตริย์เฉาเซียงหวังขาดผึงลงในวินาทีนั้นเองครับความละอายใจที่พ่ายแพ้สงครามผสมผสานกับความโกรธแค้นที่ถูกลูกน้องเย้ยหยันมันแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังที่แผดเผาพระทัยกษัตริย์ผู้ทรงเคยคุกเข่าอ้อนวอนไปฉี่ให้ช่วยออกรบบัดนี้ทรงมองไม่เห็นความดีความชอบใดๆที่ขุนศึกผู้นี้เคยสร้างมาอีกต่อไปแล้วบังอาจไอ้ขี้ข้าโอหังกษัตริย์ฉินทรงตวาดก้องพระเนตรแดงก่ำดุจปีศาจมันคิดว่าตัวมันเป็นเทพเจ้าจริงๆหรืออย่างไรคิดว่าชัยชนะที่ผ่านมาเป็นฝีมือมันคนเดียวโดยไม่พึ่งพาราชบารมีของข้าเลยกระนั้นหรือในเมื่อมันรังเกียจที่จะทำศึกให้ข้ามันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสวยสุขอยู่ในเมืองหลวงของข้าอีกต่อไปกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงตวัดผู้กันลงพระประมาพิไธยในราชองค์การฉบับใหม่ที่ไม่ใช่การเรียกตัวไปออกรบแต่เป็นการพิพากษาราชองค์การให้ปลดไปฉี่ออกจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ริบบรรดาศักดิ์อูเฉิงโหทั้งหมดลดขั้นให้กลายเป็นเพียงทหารเลวธรรมดาและเนรเทศให้เนรเทศออกจากนครเสียนหยางมุ่งหน้าไปประจำการเป็นพลทหารเฝ้ายามอยู่ที่เมืองอินมี่เมืองชายแดนที่ห่างไกลห้ามมิให้มันหยุดพักหรือชักช้าอยู่ในเมืองหลวงแม้อีกเพียงชั่วยามเดียวสายหัวมันออกไปเดี๋ยวนี้นี่คือการลงดาบทางการเมืองที่โหดร้ายที่สุดครับ
จากจุดสูงสุดของห่วงโซ่อำนาจจากแม่ทัพผู้มีกำลังพลในมือเป็นล้านบัดนี้ถูกกระชากลงมาคลุกฝุ่นกลายเป็นเพียงทหารเลวชั้นต่ำที่ต้องเดินเท้าออกจากเมืองหลวงอย่างน่าสมเพชเมื่อขันทีนำราชองค์การไปประกาศที่จวนของไปชีขุนศึกผู้ชราและกำลังล้มป่วยจริงๆด้วยโรคภัยและตราบาปในใจถึงกับนิ่งงันไปชั่วครู่เขาไม่ได้กล่าวคำโวยวายไม่ได้หลั่งน้ำตาเขาเพียงแค่ถอนหายใจยาวแล้วให้คนรับใช้ช่วยพยุงร่างที่อ่อนแรงลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดคลุมบรรดาศักดิ์เป็นชุดผ้าป่านหยาบๆของพลทหารไปฉี่ก้าวขึ้นรถม้าไม้เก่าๆคันหนึ่งท่ามกลางสายตาของประชาชนชาวเสียนหยางที่ยืนมองด้วยความตกตะลึงและเงียบงันไม่มีใครกล้าส่งเสียงสรรเสริญเทพเจ้าแห่งสงครามอีกต่อไปขบวนรถม้าเคลื่อนตัวออกจากประตูเมืองเสียนหยางมุ่งหน้าสู่ความโดดเดี่ยวในดินแดนทุรกันดารไปฉี่ทอดสายตามองกลับไปยังกำแพงเมืองหลวงเป็นครั้งสุดท้ายเมืองที่เขาสละหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อเพื่อสร้างให้มันยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินบัดนี้กลับขับไล่เขาอย่างหมูอย่างหมาแต่ท่านผู้ฟังครับท่านคิดว่าการเนรเทศจะเป็นจุดจบที่นักการเมืองอย่างฟ้านซุยพอใจแล้วหรือครับในโลกของอำนาจศัตรูที่ยังมีลมหายใจคือศัตรูที่อันตรายที่สุดเสมอโดยเฉพาะศัตรูที่ชื่อไปฉี่ผู้ซึ่งมีอิทธิพลและบารมีในหมู่ทหารมากมายมหาศาลหากวันใดวันหนึ่งกษัตริย์ฉินเกิดเปลี่ยนใจเรียกเขากลับมาหรือแคว้นอื่นแอบลอบมาดึงตัวเขาไปเป็นแม่ทัพฟ้านซุยนี่แหละที่จะต้องหัวขาดเป็นคนแรกเมื่อรถม้าของไปฉี่เคลื่อนคล้อยลับสายตาไปภายในเงามืดของราชสำนักแผนการสังหารขั้นเด็ดขาดก็เริ่มถูกถักทอขึ้นอย่างเลือดเย็นฟ้านซุยจะใช้เล่ห์เหลี่ยมใดในการบีบบังคับให้กษัตริย์ฉินประทานความตายแก่ลูกน้องที่ภักดีที่สุดและวาระสุดท้ายของเทพเจ้าแห่งสงครามจะสง่างามหรือน่าสยดสยองเพียงใดดาบพระราชทานกำลังถูกขัดเงารอคอยที่จะดื่มเลือดของยอดขุนพลแล้วครับเตรียมพบกับฉากจบที่สะเทือนอารมณ์และให้ข้อคิดลึกซึ้งที่สุดในพาร์ท 5 ครับท่านผู้ฟังครับสายลมแห่งฤดูใบไม้ร่วงที่พัดผ่านขบวนรถม้าเก่าๆของอดีตเทพเจ้าแห่งสงครามมันช่างเป็นสายลมที่หนาวเหน็บและบาดลึกเสียยิ่งกว่าคมหอกคมดาบใดๆในสมรภูมิรบขบวนรถม้าที่ไร้ซึ่งธงทิวเกียรติยศไร้ซึ่งองครักษ์ติดตามค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างเชื่องช้าออกจากนครเสียนหยางมุ่งหน้าสู่ดินแดนทุรกันดารอันห่างไกลบนรถม้านั้นไปฉี่ชายผู้เคยครอบครองกำลังทหารนับล้านผู้เคยทำให้กษัตริย์ทั้ง7แคว้นต้องนอนสะดุ้งตื่นกลางดึกบัดนี้เป็นเพียงชายชราที่สวมชุดผ้าป่านหยาบกระด้างร่างกายของเขาทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วจากอาการป่วยและวัยที่ล่วงเลยแต่สิ่งที่หนักอึ้งยิ่งกว่าความเจ็บปวดทางกายคือความบอบช้ำทางจิตใจที่ถูกเจ้านายที่ตนเองสละเลือดเนื้อถวายชีวิตให้ทอดทิ้งและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีจนป่นปีไปฉี่เดินทางมาถึงสถานีม้าเร็วเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าตู้โหยซึ่งอยู่ห่างจากนครเสียนหยางออกมาไม่ไกลนักอาการป่วยของเขากำเริบหนักจนไม่อาจเดินทางต่อได้เขาจำต้องหยุดพักรักษาตัวอยู่ที่ศาลาพักม้าอันซอมซ่อแห่งนี้ทอดสายตามองดูใบไม้ร่วงที่ปลิดปลิวลงสู่พื้นดินราวกับกำลังสะท้อนให้เห็นถึงบั้นปลายชีวิตของยอดขุนศึกที่ถูกการเวลาและอำนาจทอดทิ้งแต่ท่านผู้ฟังครับในโลกของการเมืองอันโหดร้ายเสือที่บาดเจ็บมักจะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่อันตรายยิ่งกว่าเสือที่แข็งแรงเสียอีกย้อนกลับไปที่นครเสียนหยางอัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยนั่งจิบสุราอยู่ในจวนด้วยความกระวนกระวายใจแม้เขาจะสามารถเขี่ยไปฉี่ให้พ้นจากตำแหน่งแม่ทัพใหญ่และเนรเทศออกไปเป็นเพียงทหารยามปลายแถวได้สำเร็จแล้วแต่ในห้วงความคิดของจิ้งจอกเฒ่าทางการเมืองผู้นี้เขารู้ดีว่า
ตราบใดที่ไปฉี่ยังมีลมหายใจ เก้าอี้อำนาจของเขาก็ยังคงสั่นคลอนท่านผู้ฟังลองคิดตามตรรกะของฟ้านซุยดูนะครับไปฉี่คือสัญลักษณ์แห่งกองทัพฉินทหารนับแสนนับล้านนายล้วนเคยเป็นลูกน้องที่เคารพรักและศรัทธาในตัวเขาหากวันใดวันหนึ่งกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงเปลี่ยนพระทัยหรือแคว้นฉินเกิดเพลียงพล้ำอย่างหนักจนต้องเรียกตัวไปฉี่กลับมากษัตริย์ย่อมต้องสั่งประหารฟ้านซุยเพื่อเป็นการขอขมาต่อไปฉี่อย่างแน่นอนหรือในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดหากแคว้นศัตรูอย่างแคว้นเว่ยแคว้นเจ้าหรือแคว้นฉู่แอบส่งคนไปทาบทามซื้อตัวไปฉี่ที่กำลังคับแค้นใจให้ไปเป็นแม่ทัพฝั่งตรงข้ามแคว้นฉินก็คงถึงคราวล่มสลายเป็นแน่แท้ขัดรากต้องถอนโคนฆ่าคนต้องเอาให้ตายสนิทฟ้านซุยพึมพำกับตนเองในตาของเขาแปรเปลี่ยนเป็นความอำมหิตยิ่งถึงที่สุดฟ้านซุยไม่รอช้าเขารีบสวมชุดขุนนางเต็มยศพุ่งตรงเข้าไปขอเข้าเฝ้ากษัตริย์เฉาเซียงหวังในยามวิกาลทันทีเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ฟ้านซุยก็เริ่มบรรเลงเพลงพิณแห่งความหวาดระแวงเป่าหูมหาราชแห่งแคว้นฉินด้วยคำพูดที่ถูกอาบด้วยยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดฝบาทข้าน้อยได้รับรายงานลับจากสายข่าวที่ส่งไปประกบตัวไปฉี่พะยะค่ะบัดนี้ไปฉี่อ้างว่าป่วยหนักหยุดพักอยู่ที่สถานีตู้โหยไม่ยอมเดินทางต่อไปยังเมืองชายแดนตามราชองค์การสำร้ายเขายังเอาแต่ดื่มสุราด่าทอสาปแช่งราชสำนักและพร่ำบ่นด้วยความอาฆาตแค้นว่าฝบาททรงหูเบาทรงเนรคุณต่อความดีความชอบของเขากษัตริย์เฉาเซียงหวังซึ่งกำลังหงุดหงิดกับความพ่ายแพ้ที่หาญตาลอยู่แล้วเมื่อได้ยินคำว่าสาปแช่งและเนรคุณพระเนตรของพระองค์ก็เบิกกว้างด้วยความกริ้วมันกล้าถึงเพียงนี้เชียวหรือฟ้านซุยรีบต่อกลิ่มลงไปให้มิดด้ามพะยะค่ะฝบาทไปฉี่ผู้นี้มีบารมีในกองทัพสูงล้นฟ้าทหารหลายคนยังคงจงรักภักดีต่อเขาการที่เขาแวะพักอยู่ใกล้เมืองหลวงไม่ยอมจากไปไหนข้าน้อยเกรงว่าเขากำลังรอคอยเวลาและซ่องสุมกำลังคนเพื่อก่อการกบฏหรืออย่างน้อยที่สุดหากเขาหนีไปสวามิภักดิ์ต่อมหาอำนาจแคว้นอื่นความลับทางทหารและจุดอ่อนของกองทัพฉินทั้งหมดก็จะตกอยู่ในมือศัตรูทันทีฝบาทปล่อยพยัคฆ์เข้าป่ามีแต่นำพาความตายมาสู่ตัวเองนะพะยะค่ะโอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่คือบทสรุปของการแทงข้างหลังที่หมดจดที่สุดฟ้านซุยหยิบเอาความจริงที่ว่าไปฉี่ป่วยมาบิดเบือนให้กลายเป็นการซ่องสุมกำลังกบฏและเล่นกับความกลัวขั้นสุดยอดของผู้นำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จนั่นคือความกลัวการถูกแย่งชิงอำนาจในห้วงเวลาที่สติปัญญาถูกบดบังด้วยอีโก้และความหวาดระแวงกษัตริย์เฉาเซียงหวังผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยคุกเข่าอ้อนวอนไปฉี่เคยชื่นชมเขาประดุจสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลกบัดนี้ทรงมองชายผู้นี้เป็นเพียงกบฏที่ต้องถูกลบล้างให้สิ้นซากในเมื่อมันมีใจคิดคดทรยศข้าก็ไม่อาจปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นหอกข้างแคร่ได้อีกต่อไปกษัตริย์ฉินทรงตรัสด้วยสุรเสียงที่เย็นเยียบจนหน้าขนลุกพระองค์ทรงปลดกระบี่อายสิทธิ์ประจำพระองค์ซึ่งเป็นกระบี่ประดับหยกอันล้ำค่าที่สงวนไว้สำหรับกษัตริย์เท่านั้นมอบให้กับขันทีคนสนิทพร้อมกับออกราชองค์การใบสุดท้ายนำกระบี่ของข้าไปมอบให้มันที่สถานีตู้โหยสั่งให้มันใช้กระบี่เล่มนี้จบชีวิตอันน่าสมเพชของมันเสียอย่าให้มันต้องทำให้ดาบของเพชฌฆาตต้องแปดเปื้อนท่านผู้ฟังครับการพระราชทานกระบี่ให้ไปปลิดชีพตนเองถือเป็นการลงทันที่ให้เกียรติขั้นสูงสุดในยุคโบราณเพราะกษัตริย์มองว่าขุนนางผู้นี้เคยทำคุณงามความดีมาก่อนจึงอนุญาตให้รักษาความสง่างามของศพไม่ต้องถูกลากไปตัดหัวประจานกลางลานประหารแต่ถึงจะให้เกียรติอย่างไรความตายก็คือความตายอยู่ดีครับม้าเร็วของราชสำนักควบตะบึงฝ่าความมืดนำพากระบี่มรณะมุ่งหน้าสู่สถานีตู้โหยอย่างเร่งรีบหน้าศาลาพักม้าอันเงียบเหงาไปฉี่กำลังนั่งผิงไฟอยู่เพียงลำพัง
เสียงฝีเท้าม้าที่ควบตะบึงมาอย่างรวดเร็วทำให้สัญชาตญาณนักรบของเขาตื่นตัว แต่เมื่อเขาเห็นว่าผู้ที่ก้าวลงมาจากม้าคือขันทีหลวงแห่งนครเสียนหยางพร้อมด้วยทหารองครักษ์เสื้อแพรที่ถือถาดไม้สลักลวดลายมังกรหัวใจของเทพเจ้าแห่งสงครามก็หล่นวูบลงไปถึงตะตุ่มเขารู้ได้ในทันทีว่าจุดจบของการเดินทางได้มาถึงแล้วขันทีหลวงเดินเข้ามาหยุดอยู่เบื้องหน้าไปฉี่ด้วยสีหน้าเรียบเฉยไร้ซึ่งความเคารพยำเกรงใดๆขันทีเปิดฝาถาดไม้ออกเผยให้เห็นกระบี่อายสิทธิ์ที่ส่องประกายวาววับสะท้อนแสงไฟราชองค์การจากองค์กษัตริย์ขันทีประกาศเสียงแข็งไปฉี่ขัดขืนราชองค์การดื้อรั้นไม่ยอมออกรบซ้ำยังมีพฤติกรรมจองหองอาฆาตมาตร้ายต่อราชสำนักเป็นภัยต่อความมั่นคงของแคว้นฉินบัดนี้ฝาบาททรงมีพระมหากรุณาธิคุณประทานกระบี่อายสิทธิ์ให้เจ้าใช้ปลิดชีพตนเองเพื่อรักษาเกียรติยศแห่งสายเลือดทหารหารจงน้อมรับพระราชองค์การเดี๋ยวนี้สายลมพัดอื้ออึงความเงียบงันปกคลุมศาลาพักม้าไปฉี่ยืนนิ่งงันดวงตาของเขาจับจ้องไปที่กระบี่เล่มงามกระบี่เล่มนี้คือกระบี่ที่กษัตริย์ฉินเคยใช้พระราชทานรางวัลให้เขาเมื่อครั้งที่เขาตีเมืองศัตรูแตกบัดนี้มันกลับถูกส่งมาเพื่อบั่นคอของเขาเองความรู้สึกจุกแน่นในอกตีตื้นขึ้นมาจนแทบหายใจไม่ออกไม่ใช่ความกลัวตายแต่เป็นความคับแค้นใจความอายุติธรรมและความเจ็บปวดที่ถูกทรยศอย่างเลือดเย็นที่สุดเขาอุทิศชีวิตมาหลาย10 ปีร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นเพื่อสร้างแคว้นฉินให้เป็นมหาอำนาจแต่สุดท้ายกลับถูกตัดสินประหารชีวิตเพียงเพราะคำกล่าวหาของกังฉินที่อิจฉาริษยาไปฉี่ยื่นมืออันสั่นเทาออกไปรับกระบี่อายสิทธิ์จากถาดไม้เขาชักกระบี่ออกจากฝักช้าๆคมกระบี่สะท้อนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยและความเหนื่อยล้าของเขาในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเองยอดขุนศึกผู้ไม่เคยหลั่งน้ำตาให้กับการเข็นฆ่าผู้คนนับล้านกลับเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอันมืดมิดแล้วเปล่งเสียงตะโกนก้องออกมาด้วยความปวดร้าวสุดแสนสวรรค์ข้าไปฉี่ทำผิดอันใดต่อฟ้าดินข้าออกรบกรำศึกพิชิตเมืองน้อยใหญ่ให้แคว้นฉินถึง70 กว่าเมืองข้าไม่เคยแพ้พ่ายแม้แต่ศึกเดียวข้าบดขยี้ศัตรูทั้งหมดเพื่อให้นายของข้าได้เป็นใหญ่เหตุใดจุดจบของข้าจึงต้องมาตายอย่างน่าอนาถเยี่ยงสุนัขข้างถนนเช่นนี้ข้ามีความผิดอันใดกันแน่เสียงตะโกนของไปฉี่ดังก้องสะท้อนไปตามเทือกเขาเป็นคำถามที่กรีดแทงจิตวิญญาณของผู้ที่ได้ยินขันทีและทหารองครักษ์ต่างก้มหน้าลงไม่กล้าสบตาขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่แต่ทว่าในขณะที่ไปฉี่กำลังเรียกร้องหาความยุติธรรมจากสวรรค์อยู่นั่นเองจู่ๆภาพในความทรงจำของเขาก็สว่างวาบขึ้นมามันไม่ใช่ภาพความยิ่งใหญ่ในท้องพระโรงไม่ใช่ภาพรอยยิ้มของกษัตริย์ฉินแต่มันคือภาพของหุบเขาฉางผิงภาพใบหน้าของทหารหนุ่มชาวแคว้นเจ้าจำนวน400,000 คนที่กำลังนอนเบียดเสียดกันอยู่ก้นหุบเหวภาพของมือที่เปื้อนเลือดและโคลนที่พยายามชูขึ้นมาจากใต้กองดินเพื่อไขว่คว้าหาอากาศหายใจเสียงร้องไห้คร่ำครวญเสียงอ้อนวอนขอชีวิตและเสียงสบถสาปแช่งของชายชะกัน400,000 คนที่กำลังถูกฝังทั้งเป็นดังแว่วเข้ามาในโสตประสาทของเขาราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานหยาดน้ำตาที่เหือดแห้งไปนานนับ10 ปีค่อยๆไหลรินลงมาอาบร่องแก้มของเทพเจ้าแห่งสงครามมือที่จับกระบี่ของไปฉี่ลดต่ำลงความคับแค้นใจที่ถูกเจ้านายทรยศบัดนี้ถูกสลายไปจนหมดสิ้นแทนที่ด้วยความตระหนักรู้ถึงสัจธรรมอันเที่ยงแท้ของจักรวาลไปฉี่คลี่ยิ้มออกมาเป็นรอยยิ้มที่เศร้าส้อยและขมขื่นที่สุดในชีวิตเขามองลงไปที่พื้นดินแล้วเอ่ยตอบคำถามที่ตนเองเพิ่งตะโกนถามสวรรค์เมื่อครู่นี้ข้าเข้าใจแล้วสวรรค์ยุติธรรมเสมอข้านี่แหละที่สมควรตายไปฉี่พยักหน้าช้าๆรับสารภาพบาปกรรมของตนเองด้วยความเด็ดเดี่ยว
เมื่อครั้งสมรภูมิฉางผิงทหารแคว้นเจ้าหลายแสนคนทิ้งอาวุธยอมจำนนต่อข้าอย่างเสียโรราบพวกเขาควรจะได้รับการละเว้นชีวิตตามธรรมเนียมสงครามแต่ข้ากลับใช้อุบายหลอกลวงพวกมันแล้วสั่งฝังพวกมันทั้งเป็นจนหมดสิ้นชีวิตบริสุทธิ์400,000 ชีวิตต้องมาตายอย่างทนทุกข์ทรมานด้วยน้ำมือของข้าเพียงแค่บาปกรรมข้อนี้ข้อเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ข้าไปฉี่ต้องถูกฟ้าผ่าตายเป็นหมื่นครั้งดาบพระราชทานเล่มนี้ไม่ใช่ความอายุติธรรมหรอกแต่มันคือการทวงหนี้เลือดของสวรรค์ต่างหากข้าสมควรตายจริงๆโอ้โหท่านผู้ฟังครับนี่คือฉากการจบชีวิตที่ยิ่งใหญ่และสะเทือนอารมณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนยอดขุนพลผู้เหี้ยมโหดไม่ได้ตายด้วยความแค้นเจ้านายแต่เขาตายด้วยการบรรลุถึงกฎแห่งกรรมเขายอมรับว่าความตายที่อยู่ตรงหน้าคือใบแจ้งหนี้จากดวงวิญญาณ400,000 ดวงที่เขาเคยก่อกรรมทำเข็นเอาไว้เมื่อตระหนักรู้ถึงสัจธรรมไปฉี่ก็ไม่มีความลังเลหรือความหวาดกลัวหลงเหลืออยู่อีกต่อไปเขากระชับกระบี่อายสิทธิ์ในมือให้แน่นขึ้นหันคมกระบี่เข้าหาลำคอของตนเองแคว้นฉินจงเจริญสวรรค์ข้าขอชดใช้หนี้เลือดให้พวกเจ้าณบัดนี้ชั่วด้วยเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ไปฉี่ปาดคมกระบี่เข้าที่ลำคอของตนเองอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดโลหิตสีแดงฉานพุ่งกระฉูดออกมาย้อมผืนดินตู้โหยจนแดงเถือกร่างของเทพเจ้าแห่งสงครามผู้พิชิตแว่นแคว้นต่างๆรวบรวมแผ่นดินกว่าค่อนทวีปสุดตัวร่วงหล่นลงกระแทกพื้นสิ้นลมหายใจอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางศาลาพักม้าอันส่อมซ่อห่างไกลจากความรุ่งโรจน์ที่เขาเป็นผู้สร้างขึ้นมากับมือปิดตำนานอู่เฉิงโหไปฉี่แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคจ้านกัวอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อข่าวการฆ่าตัวตายของไปฉี่แพร่งพรายออกไปปฏิกิริยาของผู้คนในแผ่นดินนั้นแบ่งออกเป็น2 ขั้วอย่างชัดเจนครับสำหรับ6 แคว้นมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นเจ้าเว่ยหานฉีฉู่หรือเยียนเมื่อได้ยินข่าวว่าเทพเจ้ามัจจุราชสิ้นชีพแล้วพวกเขาต่างพากันจัดงานเฉลิมฉลองดื่มสุราโห่ร้องด้วยความโล่งอกราวกับภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิดได้ดับมอดลงแผ่นดินตรงม้วนเฉลิมฉลองการตายของชายผู้นี้ประดุจงานมหกรรมแต่ในทางกลับกันสำหรับประชาชนชาวแคว้นฉินเมื่อรู้ว่าแม่ทัพผู้เสียสละปกป้องบ้านเมืองและนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้พวกเขาตลอดหลาย10 ปีต้องมาตายอย่างน่าอนาถด้วยน้ำมือของกังฉินประชาชนชาวฉินต่างพากันร้องไห้ระงมไปทั้งเมืองพวกเขาแอบตั้งศาลเพียงตาลักลอบเส้นไหว้ดวงวิญญาณของไปฉี่ตามหมู่บ้านต่างๆแม้ราชสำนักจะสั่งห้ามก็ตามเพราะในใจของชาวฉินไปฉี่ไม่ใช่ปีศาจแต่เขาคือเทพเจ้าผู้ปกป้องของพวกเขาอย่างแท้จริงชะตากรรมของเขาสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่น่าเจ็บปวดของการเมืองในองค์กรครับการสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้แปลว่าคุณจะมีชีวิตรอดปลอดภัยเสมอไปหากคุณขาดความเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยาผู้นำศิลปะในการบริหารเจ้านายและการรับมือกับกังฉินในห้องแอร์ความเก่งกาจของคุณก็จะกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาบั่นคอตัวเองในที่สุดและที่สำคัญที่สุดมันคือสัจธรรมที่เตือนใจผู้มีอำนาจทุกคนว่ากรรมนั้นติดจรวดเสมอไม่ว่าคุณจะอ้างเหตุผลความมั่นคงหรือความรักชาติเพื่อสั่งฆ่าเพื่อนมนุษย์มากมายแค่ไหนสุดท้ายแล้วกฎแห่งกรรมก็จะตามเช็คบินอย่างยุติธรรมเสมอครับในพาร์ทหน้าซึ่งเป็นเฟส 2 Exclusive Analysis ผมจะพาท่านผู้ฟังมาถอดรหัสและวิเคราะห์จุดจบของไปฉี่ในมุมมองของ Management และ Corporate Politics กันแบบหมดเปลือกทำไมกษัตริย์ถึงกล้าฆ่าลูกน้องที่เก่งที่สุดอะไรคือข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของไปฉี่ในการสื่อสารกับ CEO และถ้าคุณเป็นคนเก่งแบบไปฉี่คุณจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการเมืองในบริษัทมาร่วมคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่ว่าไปฉี่ตายเพราะเวรกรรม
หรือเขาตายเพราะความอ่อนหัดทางการเมืองอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์มหากาพย์เลียดก๊กให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ร่วมเป็นประจักษ์พยานในวาระสุดท้ายของเทพเจ้าแห่งสงครามนามว่าไปายฉี่หยาดน้ำตาแห่งการสำนึกผิดและคมกระบี่ที่ปลิดชีพยอดขุนพลผู้นี้คงจะทิ้งความรู้สึกหนักอึ้งและคำถามมากมายไว้ในใจของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไปายฉี่ตายเพราะเวรกรรมที่ไปฆ่าคน400,000 คนซึ่งนั่นก็คือความจริงในแง่ของกฎแห่งจักรวาลครับแต่ถ้าหากเราถอดแว่นตาแห่งความเชื่อเรื่องเวรกรรมออกแล้วสวมแว่นตาของนักบริหารจัดวางเรื่องราวนี้ลงบนบริบทของจิตวิทยาองค์กรและการเมืองในที่ทำงานเราจะพบว่าจุดจบของไปายฉี่ไม่ใช่เรื่องของโชคลางหรืออาถรรพ์ใดๆเลยครับแต่มันคือกรณีศึกษาการฆ่าตัวตายทางการอาชีพที่คลาสสิกสมบูรณ์แบบและสามารถนำมาเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับมนุษย์เงินเดือนและผู้บริหารทุกคนในยุคปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยมในเฟสของ Exclusive Analysis วันนี้ผมขอชวนท่านผู้ฟังมาผ่าตัดความล้มเหลวทางการเมืองของไปายฉี่กันแบบเจาะลึกครับว่าคนเก่งระดับอัจฉริยะที่ทำยอดขายให้บริษัทได้ทะลุเป้าขนาดนี้ทำไมถึงถูก CEO สั่งเชือดทิ้งอย่างเลือดเย็น 1. กับดักของคำว่าข้าบอกท่านแล้วใช่ไหมบทเรียนข้อแรกและเป็นข้อที่ร้ายแรงที่สุดที่ส่งไปายฉี่ไปสู่ลานประหารก็คือการที่เขาไม่เข้าใจจิตวิทยาของผู้นำครับท่านผู้ฟังครับลองนึกภาพตามนะครับกษัตริย์เฉาเซียงหวังตัดสินใจผิดพลาดอย่างมหันต์ดันทุรังส่งกองทัพไปลุยโปรเจกต์ตีเมืองหานตาลจนขาดทุนย่อยยับกองทัพพ่ายแพ้เละเทะในวินาทีนั้นผู้นำกำลังตกอยู่ในสภาวะที่เปราะบางที่สุดหน้าแตกที่สุดและรู้สึกสูญเสียความมั่นใจอย่างรุนแรงในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่ลูกน้องที่ดีควรทำคือการเข้าไปช่วยกอบกู้สถานการณ์หรือถ้าไม่อยากช่วยก็ควรจะหุบปากให้สนิทและปล่อยให้ความเจ็บปวดสอนบทเรียนเจ้านายไปเองแต่สิ่งที่ไปายฉี่ทำคืออะไรครับเขาเลือกที่จะรำพึงรำพันเย้ยหยันอยู่หลังบ้านว่าฉินผู้ทิ้งเฉินจี้จิ้มหรูเหออีท่านผู้ฟังครับประโยคผมบอกบอสแล้วใช่ไหมว่ามันจะเจ๊งคือประโยคต้องห้ามขั้นสูงสุดในโลกของการทำงานเพราะมันไม่ใช่การแสดงความฉลาดแต่มันคือการกระทืบซ้ำบนอีโก้ของเจ้านายมันเป็นการทำลายความปลอดภัยทางจิตวิทยาและตีความได้ว่าคุณกำลังยกตัวเองขึ้นไปข่มเจ้านายว่าคุณฉลาดกว่าวิสัยทัศน์ดีกว่าเมื่อผู้นำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จถูกต้อนให้จนมุมและอับอายสัญชาตญาณการป้องกันตัวของพวกเขาคือการทำลายต้นเหตุของความอับอายนั้นทิ้งเสียกษัตริย์ฉินไม่ได้ประหารไปายฉี่เพราะไปายฉี่ป่วยแต่ประหารเพราะไปายฉี่ทำให้พระองค์ดูเป็นคนโง่ในสายตาของผู้คนทั้งแผ่นดินต่างหากครับ 2. The myth of meritocracy คนทำงานเก่งๆหลายคนมักจะตกอยู่ในกับดักทางความคิดที่เรียกว่า The myth of meritocracy หรือความเชื่อที่ว่าระบบจะให้รางวัลคนเก่งตามผลงานอย่างยุติธรรมเสมอไปายฉี่คือตัวแทนของมนุษย์เงินเดือนสาย Operation ที่เชื่อมั่นในผลงาน 100% เขาคิดว่าแค่เขาตีเมืองแตกไป70 กว่าเมืองฆ่าศัตรูไปนับล้านทำให้แคว้นฉินยิ่งใหญ่ผลงานระดับเทพเจ้าเหล่านี้จะเป็นเกราะเพชร7 สีที่ปกป้องเขาจากทุกสิ่งเขาจึงไม่แคร์ที่จะด่าทออัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยไม่แคร์ที่จะปฏิเสธราชองค์การเพราะเขาคิดว่าบริษัทขาดชั้นไม่ได้แต่ในโลกความเป็นจริงโดยเฉพาะในองค์กรขนาดใหญ่ผลงานเป็นเพียงแค่ 50% ของสมการความสำเร็จเท่านั้นครับอีก 50% ที่เหลือคือการบริหารภาพลักษณ์และสายสัมพันธ์ฟ้านซุยกุนซือคู่แข่งไม่ได้เก่งการรบเท่าไปายฉี่แต่ฟ้านซุยเก่งเรื่องการบริหารเจ้านาย managing up ฟ้านซุยรู้ว่ากษัตริย์ฉินกำลังกลัวอะไรกำลังโกรธเรื่องอะไรแล้วเขาใช้วาทศิลป์เข้าไปสอดแทรกบิดเบือนความจริง spinning the narrative
เปลี่ยนจากไปฉี่ป่วยให้กลายเป็นไปฉี่คิดกบฏเมื่อไปฉี่ไม่มีพันธมิตรในห้องแอร์เลยแม้แต่คนเดียวไม่มีใครคอยช่วยพูดแก้ต่างให้ในยามที่เขาไม่อยู่ในที่ประชุมขาดสปอนเซอร์ชิพผลงานที่ยิ่งใหญ่ล้นฟ้าก็ไม่อาจต้านทานลิ้นอันไร้กระดูกของนักการเมืองที่เป่าหูCEO ทุกวันได้ครับบทเรียนนี้สอนให้คนเก่งทุกคนรู้ว่าอย่าก้มหน้าก้มตาทำงานจนลืมเงยหน้าขึ้นมาสร้างพันธมิตรการเป็นคนเก่งที่มนุษยสัมพันธ์ติดลบและตั้งตนเป็นศัตรูกับคนคุมนโยบายคือหนทางสู่ความหายนะอย่างแท้จริง 3. กฎแห่งอำนาจอันตรายของการเป็นพนักงานที่บารมีล้นฟ้าในตำราการเมืองจีนมีสำนวนที่เตือนใจขุนนางทุกคนว่ากงเกาเจิ้นจู่แปลว่าผลงานสูงล้นฟ้าจนสะเทือนถึงผู้เป็นนายไปฉี่เก่งเกินไปครับเขาเก่งจนกลายเป็นสถาบันหรือแบรนด์ที่แข็งแกร่งกว่าแบรนด์ขององค์กรทหารฉินทั้งกองทัพศรัทธาในคำสั่งของไปฉี่มากกว่าราชองค์การของกษัตริย์เสียอีกเมื่อใดก็ตามที่พนักงานระดับสูงมีอิทธิพลต่อลูกน้องมากกว่าตัว CEO เมื่อนั้นสัญญาณเตือนภัยในหัวของผู้นำจะดังสนั่นขึ้นทันทีกษัตริย์เฉาเซียงหวังเริ่มรู้สึกถึงภัยคุกคามนี้ฟ้านซุยก็ดับจุดนี้ได้และขยี้มันซ้ำพระองค์จึงเริ่มกระบวนการลิดรอนอำนาจด้วยการสั่งเบรกศึกหานตาในรอบแรกเพื่อไม่ให้ไปฉี่มีผลงานที่ทะลุเพดานจนกษัตริย์ตบรางวัลให้ไม่ไหวเมื่อ CEO เริ่มหวาดระแวงว่าคุณจะแย่งชิงอำนาจสิ่งที่ผู้นำมักจะทำคือการพยายามแสดงให้เห็นว่าบริษัทอยู่ได้โดยไม่ต้องมีคุณนั่นคือเหตุผลที่กษัตริย์ฉินดันทุรังส่งหวังหลิงและหวังเหอไปตีเมืองหานตานเพราะพระองค์ต้องการพิสูจน์ว่ากองทัพฉินชนะได้ด้วยพระราชอำนาจของพระองค์เองไม่ใช่เพราะความเก่งของไปฉี่นี่คือธรรมชาติของอำนาจครับหากคุณเป็นมือขวาที่เก่งกาจคุณต้องรู้จักศิลปะในการซ่อนคมทำผลงานให้สำเร็จแล้วยกเครดิตนั้นให้เป็นวิสัยทัศน์ของเจ้านายไปฉี่ไม่เคยทำเช่นนั้นเขาแข็งกร้าวและทวงบุญคุณเสมอจึงทำให้ภัยมาถึงตัว 4. ความล้มเหลวในการบริหารงานที่ได้รับมอบหมายประเด็นสุดท้ายคือจังหวะที่กษัตริย์ฉินสั่งให้ไปฉี่ไปกู้สถานการณ์ที่หานตาลแล้วไปฉี่ใช้วิธีป่วยการเมืองเพื่อปฏิเสธงานครับในมุมของไปฉี่ผู้เป็นยอดผู้เชี่ยวชาญเขาประเมินแล้วว่าโปรเจกต์นี้เจ๊งแน่นอน 100%ทัพพันธมิตรกำลังมาขวัญกำลังใจทหารฉินก็ตกต่ำเขาไม่อยากเอาสถิติไร้พ่ายของตนเองไปแปดเปื้อนกับความโง่เขลาของราชสำนักแต่ในมุมของการบริหารจัดการการปฏิเสธงานหน้าตาเฉยปล่อยให้บริษัทพังทลายลงต่อหน้าต่อตามันคือพฤติกรรมที่ไม่เป็นมืออาชีพครับผู้นำที่แท้จริงไม่ได้มีหน้าที่แค่รับผิดชอบเฉพาะสมรภูมิที่ชนะชัวร์ๆแต่มีหน้าที่ต้องนำทัพฝ่าวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดด้วยหากไปฉี่ฉลาดทางการเมืองสักนิดแทนที่จะนอนป่วยและประชดประชันเขาควรจะรับป้ายอาญาสิทธิ์แล้วใช้โอกาสนี้ในการเจรจาต่อรองเขาอาจจะกราบทูลว่าข้าน้อยรับพระราชบัญชาแต่เนื่องจากสถานการณ์เสียเปรียบอย่างยิ่งข้าน้อยขออำนาจเบ็ดเสร็จในการเจรจาสงบศึกหรือขอสั่งถอยทัพในทันทีเพื่อรักษาชีวิตทหารฉินเอาไว้ให้มากที่สุดการทำเช่นนี้คือการยื่นมือเข้าไปรับเผือกร้อนแล้วบริหารจัดการความเสียหาย damage control เพื่อลดการสูญเสียขององค์กรหากไปฉี่ทำแบบนี้เขาจะได้ใจกษัตริย์ฉินกลับมาเต็มๆเพราะเขาคือฮีโร่ที่เข้ามากอบกู้วิกฤตแม้ผลลัพธ์คือการถอยทัพแต่ก็เป็นการถอยที่มีชั้นเชิงทว่าความรักในเกียรติยศส่วนตัวและความแข็งทื่อของอุดมการณ์ทำให้เขายอมหักไม่ยอมงอเลือกที่จะเอาชนะเจ้านายด้วยความถูกต้องมากกว่าที่จะรักษาชีวิตตนเองจุดจบของไปฉี่เทพเจ้าแห่งสงครามได้ฝากข้อคิดที่ดังกังวานข้ามกาลเวลา
มาถึงพวกเราทุกคนครับ ความสามารถที่ปราศจากศิลปะในการเอาตัวรอด มักจะกลายเป็นอาวุธที่ทำลายล้างผู้ครอบครองมันเสียเอง ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นสนามรบยุคจ้านกัว หรือสมรภูมิในห้องประชุมออฟฟิศ ความถูกต้องทางทฤษฎีไม่สามารถเอาชนะความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์ได้เสมอไป จงทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด แต่อย่าลืมที่จะมีความเห็นอกเห็นใจ ต่อจุดอ่อนของผู้นำ จงสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ แต่อย่าลืมถักทอสายสัมพันธ์เพื่อปกป้องหลังของคุณ และที่สำคัญที่สุด ในเวลาที่ผู้นำทำผิดพลาด จงเป็นทางออกของปัญหา ไม่ใช่คนที่ยืนชี้นิ้วด่าทอ เพราะกระบี่อาญาสิทธิ์ที่คอยบั่นคอคนเก่ง แต่มนุษยสัมพันธ์แย่ ยังคงมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยครับ จบลงไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบครับสำหรับเรื่องราวความรุ่งโรจน์และจุดจบของไปฉี่ในมหากาพย์เลียดก๊ก EP 30 ท่านผู้ฟังฟังแล้วได้ข้อคิดอะไรไปปรับใช้กับการทำงานบ้างไหมครับ มีใครเคยเจอสถานการณ์แบบไปฉี่ที่ทำงานหนักแต่โดนคนในห้องแอร์แทงข้างหลังบ้าง มาร่วมระบายและแชร์ประสบการณ์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่เจาะลึกถึงกึ๋นแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมหากาพย์เลียดก๊กด้วยนะครับ ใน EP ถัดไป เมื่อแคว้นเจ้ารอดพ้นจากปากเหว และแคว้นฉินบอบช้ำจากความพ่ายแพ้ แผ่นดินตรงง้วนจะเกิดความโกลาหลแบบไหนขึ้นอีก และใครคือบุรุษผู้จะก้าวขึ้นมารับไม้ต่อในการสยบแผ่นดิน เรื่องราวสุดเข้มข้นรอเราอยู่ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ